ที่นั่งนี่ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เดี๋ยวก็สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะต้องไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะฮะก็เลยเข้ามาก่อนนะครับเมื่อเช้าพอดีทำคลิปลงไปอันหนึ่งแล้วเห็นมีคนสอบถามกันเข้ามาก็คิดว่าเรื่องของการเสียชีวิตในเรื่องการกีฬาผมก็เคยทำคลิปไปบ้างแล้วนะฮะแต่ว่ามันอาจจะลืมกันไปเยอะเหมือนกันก็เลยเอามาเล่าใหม่ให้ฟังอีกรอบหนึ่งแล้วก็คราวนี้ก็ใส่รายละเอียดบางอย่างเข้าไปนะฮะ เมื่อวานนี้ก็วันเกิดโรซี่เขาก็กินสเต็ก800กรัมเข้าไปนะอิ่มเลยแต่ว่าไม่น่าจะอิ่มจริงๆนะถ้าให้กินอิ่มก็กินได้อีกนะใช่ไหมโรซี่นี่ดูท่าทางตัวหนักขึ้นเกือบกิโลเลยนะฮะโรซี่เขาก็จะมาอยู่แถวนี้นะคืออยากจะมาหาอาหารกินอันกลิ่นสนฮิโนกิที่เมื่อวานหยอดเขาไว้ตรงคอเนี่ยก็ยังอยู่จนถึงตอนนี้เลยมันไม่ได้หายไปไหนนะฮะกลิ่นมันอยู่ทนดีน้ำมันหอมระเหยอันนี้นะฮะอืมเมื่อเช้าก็ทำคลิปไปอันหนึ่งแล้วนะครับแล้วพอดีผมเห็นมีอันหนึ่งเขาถามผมมาว่ามีคนเขาน้ำหนักลดโดยหาสาเหตุอะไรไม่เจอไปหาหมอมาแล้วคือพอกินเข้าไปแล้วก็อาเจียนเขาบอกว่าจะขอสอบถามผมก็ลองให้เขาส่งรายละเอียดมาก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อนะฮะแต่จริงๆผมก็เวลาที่เราลองคิดว่าคนคนหนึ่งเนี่ยน้ำหนักลดได้เนี่ยมันมีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นเองอย่างแรกก็คือว่าเรากินพลังงานเข้าไปไม่เพียงพอนะครับอย่างที่2ก็คือร่างกายเรามีการใช้พลังงานมากเกินไปมากเกินกว่าที่เรากินเข้าไปแค่นั้นเองนะแต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นอะไรเราต้องไปนั่งไล่ละทีละอันเช่นสมมุติว่าเราได้พลังงานน้อยเกินไปอันแรกก็คือเรากินน้อยเกินไปเพราะว่าเราตั้งใจจะกินน้อยอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะครับแต่ว่าบางคนเนี่ยมีโรคทางด้านจิตเวชนะฮะเช่นซึมเศร้าแล้วไม่กินอะไรไม่ได้เลยนะครับหรือบางคนเป็น anorexia คือคลั่งความผอมอันนี้ก็จะไม่ยอมกินอะไรเข้าไปเรื่อยๆนะครับกินเข้าไปน้อยมากๆนะฮะแต่ก็ยังคิดว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักเกินอยู่ก็เลยจะไม่ยอมกินนะครับนี่ก็เป็นกรณีที่มันเกิดจากทางด้านจิตใจแต่ก็มีปัญหาทางสมองเหมือนกันที่ทำให้มันไม่สามารถกินเข้าไปได้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถควบคุมเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับการกลืนได้มันกลืนลงไปก็กลืนลงไม่ได้นะฮะมันก็จะทำให้เรากินไม่ได้นี่ก็มีส่วนทำให้น้ำหนักลดนะฮะ หรือถ้าเกิดว่าเส้นประสาทที่กระเพาะเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้เช่นในคนที่เป็นเบาหวานนะหรือโรคบางอย่างที่มันทำให้ตัวกระเพาะของเราเนี่ยมันไม่บีบตัวพอมันไม่บีบตัวปุ๊บอาหารที่มันเข้าไปข้างในแทนที่มันจะผ่านไปได้เนี่ยมันผ่านไม่ได้ผ่านไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็ค้างอยู่ในกระเพาะแล้วก็ทำให้เราอิ่มตลอดเวลากินอะไรลงไปก็อิ่มจุกอยู่ตรงนั้นอาหารที่อยู่ในกระเพาะเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงมันควรจะหายไปหมดแล้วนะฮะ แต่คนพวกเนี้ย4-5ชั่วโมงมันอาจจะยังอยู่ในกระเพาะที่เดิมเลยไม่ได้ไปไหนนะฮะทำให้มันกินอะไรลงไปไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะภาวะนี้เราจะเรียกว่า gastroparesis นะฮะซึ่งต้องไปหาเหตุผลมันอีกทีหนึ่งบางทีก็เป็นจากเส้นประสาทมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะบางทีก็เป็นจากตัวเบาหวานเองนะครับแล้วมันไม่ได้แก้ง่ายนะอันเนี้ยแก้แล้วก็ไม่ได้แปลว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็สิ่งที่ต้องคิดแน่ๆนะครับ หรือว่าตรงกระเพาะเรานะมันมีอะไรไปอุดกั้นทำให้เรากินเข้าไปแล้วอาหารผ่านไปไม่ได้เช่นเรามีก้อนมะเร็งก้อนเนื้ออะไรสักอย่างอยู่นะครับหรือว่าทางเดินของกระเพาะมันตีบตันไปนะพวกนี้เราก็ต้องไปตรวจดูถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปแล้วมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยแล้วมันน้ำหนักลดลงไปเรื่อยๆสิ่งที่ต้องทำแน่นอนเลยก็คือการส่องกล้องเข้าไปตรวจในทางเดินอาหารส่วนต้นนะฮะอย่างน้อยๆก็ต้องหลอดอาหารเรื่องของตัวกระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กส่วนต้น ทีนี้โรคมันจะอยู่ตรงไหนมันขึ้นอยู่กับว่ากินเข้าไปนานเท่าไหร่แล้วอาเจียนคือกินปุ๊บอาเจียนปั๊บเลยนี่ก็คือแปลว่ามันต้องอยู่ต้นทางเดินอาหารแน่ๆนะครับแต่ถ้ากินเข้าไปสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วค่อยอาเจียนเนี่ยเดี๋ยวจะต้องไปดูที่กระเพาะถูกไหมฮะหรือถ้าเราแบบกินไป3-4ชั่วโมงแล้วถึงอาเจียนอันนี้อาจจะต้องเลยกว่านั้นไปนะฮะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามมันจะต้องมีการดูซิว่าในทางเดินอาหารส่วนต้นของเรามีปัญหาอะไรบ้างนะครับถ้าตรวจแล้วตรงนี้ไม่มีอะไร เราก็ต้องมาดูซิว่าไอ้กระเพาะเรามันบีบตัวช้าหรือเปล่านะครับคือเป็นการตรวจอันหนึ่งที่เราเรียกว่า barium swallow นะครับคือเราจะกลืน barium เข้าไปแล้วก็เข้าไปอยู่ในท้องแล้วหลังจากนั้นเราก็จะมีการทำเอ็กซเรย์ดูเป็นระยะไปว่ามันมีการเคลื่อนของ barium ตรงนี้ออกไปจากกระเพาะเราเมื่อไหร่ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับเราก็ต้องทำโน่น4-5ชั่วโมงเลยนะครับ
ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วเสร็จนะเรากลืนเสร็จปุ๊บถ่ายเอ็กซเรย์ทีหนึ่งผ่านไป30นาทีทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง2ชั่วโมง3ชั่วโมง4ชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้นแล้วดูซิว่าปริมาณของไบเรียมที่มันยังเหลืออยู่ในกระเพาะเนี่ยมันแค่ไหนอันนี้ก็จะสามารถบอกได้ว่ามันมีการเคลื่อนไหวของกระเพาะที่มันช้าลงไปหรือเปล่าในกรณีที่เราส่องกล้องแล้วไม่เจออะไรนะฮะอันนี้ที่ต้องทำแน่ๆอยู่แล้วนะครับนอกเหนือจากนั้นคือถ้าเกิดว่าเรามีการใช้พลังงานมากนะฮะเช่นถ้าเรามีโรคไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยใช้พลังงานมากนะฮะเรามีโรคมะเร็งซ่อนอยู่ในร่างกายสักที่หนึ่งนะครับมะเร็งโดยทั่วไปเนี่ยมันมักจะเป็นมะเร็งที่แบบมันค่อนข้างที่จะชัดเจนที่เราจะหาเจอนะครับเช่นในลำไส้ใหญ่นะฮะในต่อมน้ำเหลืองนะครับหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะต้องเป็นมะเร็งที่ใหญ่พอสมควรถึงจะมองเห็นนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสกรีนทุกอย่างแล้วเราไม่เจออะไรไทรอยด์ก็ไม่มีโรคทางด้านจิตใจก็ไม่มีกระเพาะเราก็เคลื่อนไหวปกตินะครับไม่ได้เจออะไรเลยนะฮะโรคติดเชื้อโดยเฉพาะพวกวัณโรคเทียมอะไรก็ไม่มีอยู่ในร่างกายเรานะเนี่ยอันนี้เนี่ยคือเราอาจจะต้องทำการตรวจพิเศษที่เรียกว่า PET scan ซึ่งมันแพงผมบอกไว้ก่อนเลยนะฮะไม่รู้ว่ากี่บาทที่เมืองไทยนะแต่ที่เนี่ยค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับถ้าไม่มีประกันก็อาจจะลำบากได้นะฮะวิธีในการทำของเขาเนี่ยคือเราจะต้องอดอาหารมาก่อน กินน้ำเปล่าได้อย่างเดียวนะครับแต่ต้องอดอาหารแล้วก็หลังจากนั้นพอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีการฉีดน้ำตาลที่มันมีสารรังสีอยู่กับมันด้วยนะครับแล้วก็เข้าเครื่องสแกนนะฮะโดยทั่วไปถ้าเกิดมีบริเวณไหนในร่างกายเราที่มันใช้น้ำตาลมากจนเกินปกติเนี่ยไอ้บริเวณนั้นนั่นแหละครับที่มันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้คนนี้น้ำหนักลดนะฮะ เราก็จะทำการทำ PET scan นะครับคือฉีดเข้าไปแล้วก็ทำ CT สแกนทั้งร่างกายเพื่อตรวจจับไอสารน้ำตาลที่เราฉีดเข้าไปนี่แหละว่ามันอยู่ตรงไหนถ้ามันไปอยู่ตรงไหนมากๆทีนี้เราก็ต้องไปดูแล้วว่าอะไรที่ทำให้อวัยวะนั้นมันทำงานมากเกินกว่าปกติเราต้องไปเจาะชิ้นเนื้อออกมาตรวจพวกนี้นะครับอ่าตรงนั้นก็ต้องไปว่ากันของหมอว่าเจออะไรบ้างนี่ก็คือเป็นวิธีในการตรวจดูซิว่าทำไมเราถึงน้ำหนักลดนะคร่าวๆแต่แน่นอนว่ามันจะมีบางคนที่หาอะไรไม่เจอ ถ้าหาอะไรไม่เจอเลยสักอย่างไม่ได้มีโรคอะไรสักอย่างอยู่ในร่างกายนะไม่มีวัณโรคมะเร็งไม่ได้มีปอดอุดกั้นเรื้อรังไม่ได้มีเบาหวานที่มันคุมไม่ได้ไทรอยด์ก็ไม่มีโรคทางด้านจิตใจก็ไม่มีอะไรสักอย่างแบบนี้เนี่ยเราจะให้คนไข้นับแคลอรีเลยนะครับนับแคลอรีประจำวันต่อเนื่องเลยนะฮะว่ามันเท่าไหร่กันแน่นะครับแล้วสุดท้ายถ้ายังไม่เจออะไรจริงๆเนี่ย น้ำหนักมันยังลดลงจนถึงขั้นอันตรายแล้วเราไม่แน่ใจว่าเป็นจากอะไรเราจะให้ใส่สายfeeding ทางกระเพาะเลยเจาะเข้าท้องโดยตรงแล้วก็ให้อาหารทางนั้นโดยตรงเพื่อเพิ่มน้ำหนักขึ้นมาก่อนแล้วหลังจากนั้นพอน้ำหนักดีแล้วค่อยมาหาสาเหตุทีหลังนะครับอืมวันนี้อาจจะไม่ได้ดูเรื่องคำถามทุกอย่างนะลองดูซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะพลาสติกรีฟิลล้างฮะล้างนำกลับมาใช้ใหม่อันตรายจริงหรือเปล่าพลาสติกเนี่ยมันอันตรายเสมออยู่แล้วนะครับอันตรายหมดทุกอย่างแต่ว่าไม่ใช้ก็ไม่ได้นะบางคนจะกลัวเรื่องของไมโครพลาสติกซึ่งไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวเพราะว่ามันไมโครพลาสติกมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เราเริ่มมีการสร้างพลาสติกมาบนโลกนี้แล้วล่ะครับยังไงก็หนีไม่พ้นไม่ว่าคุณจะกินน้ำจากที่ไหนมันก็มีไมโครพลาสติกสัตว์ก็มีไมโครพลาสติกคุณกินอะไรเข้าไปก็ได้มีไมโครพลาสติกหมดนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดคุณกลัวไมโครพลาสติกแล้วคุณกังวลนะคุณก็อยู่บนโลกนี้ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าทุกอย่างมันมีหมดเลยนะถามว่าจะทำยังไงกับมันได้บ้างทำอะไรกับมันไม่ได้ครับได้แค่คุณจะต้องควบคุมปริมาณพลาสติกที่คุณใช้นะอะไรที่คุณทิ้งไปเนี่ยก็ต้องเลือกดีๆแล้วกันอะไรที่ไม่ควรทิ้งก็อย่าไปทิ้งก็ใช้ใหม่นะฮะอืมอย่าให้มันมีการปนเปื้อนเยอะนะครับเรื่องของขยะเรื่องอะไรพวกนี้แน่นอนว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันนะครับนอกเหนือจากนั้นก็เรื่องไมโครพลาสติกเนี่ยบางทีการออกกำลังกายมันสามารถขับได้การที่เราสามารถที่จะเฉลี่ยให้กินอาหารให้หลากหลายนะครับไม่กินอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งมากจนเกินไปนะฮะ ไม่ได้เอาจากแหล่งเดิมมาจนเกินไป มันก็จะเป็นการช่วยลดปริมาณพวกนี้ให้มันน้อยลงได้บ้างนะครับอืมเกล็ดเลือดต่ำทำให้เสียชีวิตได้หรือเปล่าตัวเกล็ดเลือดต่ำเองไม่ทำให้เสียชีวิตแต่ว่าถ้าเลือดออกเพราะเกล็ดเลือดต่ำนี้ก็อาจจะเสียชีวิตได้โดยเฉพาะถ้ามันไปออกที่สมองนะครับอืมกินแนกแล้วเสมหะดีขึ้นสามารถกินต่อเนื่องได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรผ่าตัดขนาดกระเพาะน้ำหนักเข้าระดับปกติกระเพาะที่ทำไว้จะสามารถแก้ไขให้เหมือนเดิมได้หรือเปล่าไม่ได้ครับ และที่สำคัญคือมันได้ผลระยะสั้นเท่านั้นนะฮะค
คนพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่มีวินัยในการทานอาหารเองนะฮะต่อให้เขาผ่าตัดกระเพาะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็กลับมาอ้วนใหม่ส่วนใหญ่แล้วน้ำหนักมันจะลดในช่วงปีแรกเท่านั้นแหละเดี๋ยวพอปีหลังแล้วมันกลับมาเหมือนเดิมนะครับผมมีเคสตั้งหลายเคสที่ผ่าตัดปอดไปนะฮะก่อนผ่าตัดเนี่ยอ้วนมากแล้วก็เคยทำ gastric bypass นะฮะผ่าขนาดเพื่อลดขนาดกระเพาะแล้วก็ไม่ให้มีการดูดซึมอาหารเยอะนะครับก็ทำให้อิ่มเร็วแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเนี่ย หลังจากนั้นปุ๊บน้ำหนักขึ้นจนกลายเป็นบอลลูนเลยนะฮะเราก็ต้องมาคุยกับคนไข้ใหม่ว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนั้นเนี่ยแล้วเรากินตามใจปากเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานอาจจะแย่ได้นะฮะประกันสุขภาพทำครับทำมากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็ไม่แน่ใจแล้วแต่คนแล้วกันนะฮะแต่ผมคิดว่าประกันสุขภาพมันไม่มีไม่ได้อะนะถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราไม่มีประกันอันนี้จะแย่ใหญ่โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมาอยู่ที่อเมริกาถ้าคุณไม่มีประกันสุขภาพอะไรเลยเนี่ยนะข้อแรกคือถ้าคุณเป็นคนที่มีรายได้คุณจะเสียภาษีเยอะกว่าเขาเพื่อนแล้วก็ถ้าคุณไม่มีประกันสุขภาพเวลาคุณเจ็บป่วยขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะหมดตัวได้เลยนะฮะ เพราะว่ามันแพงมากอย่างเช่นผ่าไส้ติ่งที่อเมริกาเนี่ยผ่าธรรมดาบ้านๆเนี่ยนะครับล้านหนึ่งนะล้านหนึ่งอะคุณมีตังค์ล้านหนึ่งผ่าไส้ติ่งบ้าถ้าเกิดว่าแบบเฮ้ยแล้วมันไม่ใช่ผ่าแบบ VIP อยู่ห้องพิเศษมีพยาบาลดูแลดีมีทุกอย่างนะครับมันก็เหมือนห้องธรรมดาประเทศไทยเรานี่แหละนะล้านหนึ่งนะฮะอืมมันแพงมากเลยนะครับอย่างไปห้องฉุกเฉินบางทีเสีย$500นะครับเป็นไงล่ะ ก็16,000 17,000แล้วอะฮะแค่ไปเฉยๆนะยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะก็แพงนะครับมันก็ต้องระวังพวกนี้ผู้สมรสเซ็นบริจาคผู้ป่วยสมองตายได้หรือเปล่าได้ครับทานยาคลายกล้ามเนื้อจะมีผลทำให้กระเพาะลำไส้ย่อยไม่ดีหรือเปล่าไม่มีครับเนื้องอกมดลูกอยากทราบว่าการบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องก่อนผ่าตัดช่วยทำให้แผลหายเร็วหรือเปล่าเอ่อการออกกำลังกายอะไรมันก็ช่วยได้ทั้งนั้นแหละฮะแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้มันฟื้นตัวเร็วอะไรแต่อย่างใดนะครับอืม ถ้าเราออกกำลังกายไว้มันแน่นอนว่ามันดีกว่าคนที่ไม่ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ CT ปอดไปแล้วไม่มีมะเร็งการทำ CT scan สามารถบอกมะเร็งได้เลยหรือเปล่าบอกได้แค่บางกรณีเท่านั้นเองถ้าเกิดว่าทำ CT scan ของปอดและในปอดมันปกติ100%เลยเนี่ยบอกได้เลยว่าในปอดนั้นไม่มีมะเร็งในตอนนี้แต่ในอนาคตบอกไม่ได้ครับมันบอกได้แค่ตอนนี้เท่านั้นเองนะครับ Ibuprofen ทอนปวดฟันทานติดต่อกันได้หรือเปล่า ถ้าทานติดต่อกันไปนานๆมันก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ ผลต่อไต ผลต่อเกล็ดเลือด ผลต่อกระเพาะนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่เราก็จะให้กินเฉพาะตอนช่วงแรกไม่เกิน2อาทิตย์เท่านั้นเองนะฮะมันควรจะต้องดีขึ้นแล้ว ถ้ามันไม่ดีขึ้นต้องไปหาเหตุผลแล้วว่าทำไมฟันมันถึงปวดอยู่นะฮะ จมูกตันเวลานอนอยากหายขาดต้องผ่าตัดอย่างไรอันนี้ถ้าอยากหายขาดต้องผ่าตัดอย่างไรต้องไปถามหมอที่เขาผ่าตัดดูครับว่าจมูกเรามันมีอะไรกันแน่ที่ทำให้มันตันนะฮะส่วนใหญ่แล้วมันก็จะมีปัญหาตรงที่เรื่องของการที่เรานอนแล้วก็มีลมโดนหน้ามีฝุ่นอยู่ในห้องอะไรพวกเนี้ยนะครับหรืออุณหภูมิความชื้นที่มันไม่เหมาะสมก็จะทำให้จมูกเราตันเวลานอนนะแต่ถ้าเวลาปกติก็ตันด้วยเอย่างเงี้ยต้องไปดูแล้วว่าในจมูกเรามันมี จมูกเบี้ยวจมูกคดหรือว่ามีก้อนโพลิปในจมูกหรือเปล่าซึ่งต้องไปตัดออกนะครับแล้วบางกรณีตัดแล้วมันก็ขึ้นใหม่ได้บางกรณีตัดแล้วก็หายเลยเช่นกรณีที่จมูกคดเนี่ยถ้าแก้ไขได้ถูกต้องมันก็หายเลยนะฮะแต่ถ้าไม่ได้เกิดจากจมูกคดคุณทำยังไงมันก็ไม่หายขาดนะครับทินิตัสแล้วญาติผู้ใหญ่ที่บ้านไม่เข้าใจว่ารักษาไม่หายใช่ไหมครับส่วนมากเรารักษาไม่หายครับ ที่บ้านโทษว่าหาหมอไม่เก่งอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะฮะ Tinnitus เนี่ยมันหลายๆครั้งมันเป็นโรคที่ไม่มีทางหายตลอดชีวิตเราต้องทำยังไงก็ได้ให้อยู่กับมันให้ได้นะฮะถ้าอยู่กับมันไม่ได้มันก็จะบ้าไปเลยนะฮะพวกนี้เราต้องหาพวกเครื่อง white noise มาใช้เพื่อที่จะกลบไอ้เสียงตัวนี้เวลาที่เราอยู่เงียบๆเราจะยิ่งเป็นแต่ถ้าเราหา white noise มาใช้เนี่ยมันจะสามารถลดอาการเหล่านี้ได้นะฮะแต่มันไม่หายนะมันมีบางกรณีที่มันหายเหมือนกันแหละแต่ว่าบางกรณีก็ไม่หายเหมือนกันต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ ขอบคุณคุณโฟ้งนะครับที่สนับสนุนมานะฮะโปรตีนสำหรับคนป่วยหนักทางหลอดเลือดสกัดมาจากโปรตีนอะไรอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับมันไม่น่าใช่โปรตีนมันน่าจะเป็นกรดอะมิโนตรงๆมากกว่าไม่ใช่ตัวโปรตีนโคลนาซีแปมช่วยให้หลับดีขึ้นหรือเปล่าช่วยให้หลับดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันไม่ควรจะทานนาน
การหลับด้วยยานอนหลับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีอะไรดีทั้งนั้นแหละครับมันไปเปลี่ยนแปลงลักษณะการนอนหลับของเรานะครับดังนั้นถ้ากินก็กินระยะสั้น เสียภาษีของอเมริกาเสียเยอะครับแล้วก็เป็นหมอที่อเมริกาก็เหมือนเมืองไทยขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานอะไรนะครับงานบางงานก็รายได้มหาศาลอย่างเช่นถ้าเป็นหัวหน้าของอาหมอผ่าตัดเป็นระดับหัวหน้าเลยก็ที่นี่เขาจะเรียกเป็นปีเขาไม่เรียกเป็นรายเดือนเหมือนประเทศไทยเขาไม่เรียกเงินเดือนเขาจะเรียกเงินปีนะครับเงินปีของบางคนก็ถึง$5,000,000นะ$5,000,000นี่คือระดับเป็น เอ่อหัวหน้าของศูนย์ผ่าตัดอย่างเงี้ย$5,000,000ต่อปีนะครับก็ลองหารดูแล้วกันว่าได้เท่าไรนะอืมแล้วก็ถ้ารองลงมาก็ประมาณ$2,000,000ต่อปีแต่ถ้าเป็นระดับพวกหมอทั่วๆไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ200,000ถึง$400,000ต่อปีซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรนะครับ Transdermal patch ใช้ได้กี่วันขึ้นอยู่กับมันเป็นยาอะไรแล้วก็ดูที่ว่าตัวแผ่นแปะเขาเขียนไว้ให้ใช้ได้กี่วันครับนะเราต้องดูที่ว่าแผ่นแปะเขาเขียนว่าให้ใช้กี่วันแล้วเราไม่ได้ว่าเฮ้ยมันยังอยู่กับเรานี่หว่าใช้นานๆใช้ไปเกินกว่านั้นก็ไม่ได้เหมือนกันบางยาเนี่ยก็3วันบางยาก็วันเดียวบางยาก็อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปดูนะครับ70ปีท้องโตเหมือนผู้หญิงน่าจะเป็นเพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะมีเนื้องอกอยู่ในท้องอะครับหรือไม่ก็มีน้ำในท้องต้องไปตรวจนะครับ ร่างกายสังเคราะห์โปรตีนเองได้ไหมสังเคราะห์ขึ้นมาเองจากศูนย์น่ะไม่ได้เราต้องกินเข้าไปให้มันกลับไปสังเคราะห์ในร่างกายครับ$5,000,000ไม่ใช่เป็นคนที่มันเจอได้เยอะนะน้อยมากที่ได้$5,000,000นะครับแต่ผมบอกไว้ตัวเลขเยอะๆแบบเนี้ยนะครับคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับถ้าผมได้ขนาดนั้นผมก็สบายแล้วใช่ไหมเบิร์นยังไงให้หนักกว่าทานข้าวมีคนเบิร์น2,000แคลทานวันละ1,500แคลจริงเหรอครับมันคงต้องมีอะในโลกเราอะนะครับ ทำยังไงให้มันเบิร์นมากกว่านั้นก็ต้องใช้แรงมากกว่านั้นอยู่แล้วเหมือนถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ออกกำลังกายหนักอยู่ตลอดเวลาวันหนึ่ง3-4ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็เบิร์นเยอะอยู่แล้วนะครับถ้ามีเพศสัมพันธ์ไม่ป้องกันกับหญิงที่มีเชื้อ HPV แล้วไม่ติดเชื้อเป็นไปได้หรือเปล่ามีวิธีการตรวจหาเชื้อในฝ่ายชายก็คือตรวจปัสสาวะแล้วก็ตรวจสิ่งคัดหลั่งทางองคชาตเขาอะสามารถตรวจได้นะครับอืมแต่โอกาสที่ไม่ติดเนี่ยมันน้อยนะไม่ติดวันนี้ก็ติดวันหน้าได้ แผ่นอันนี้ไม่รู้จักเหมือนกัน S-Flubiprofen ไม่รู้จักตัวนี้เหมือนกันครับดังนั้นต้องไปอ่านที่ฉลากเขาว่าเขาให้ใช้ได้กี่วันนะครับแต่ละคนจะซื้อหลายกรมธรรม์ที่อเมริกาหรือเปล่าไม่ครับเขาจะซื้ออยู่แค่ประกันเดียวนะครับประกันเดียวแต่อาจจะมีเสริมอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่า supplemental plan พวกเนี้ยก็ต้องซื้อเสริมไว้แล้วแต่ว่าเสริมเรื่องอะไรนะครับ ที่อเมริกาต้องทำงานและเสียภาษีกี่ปีถึงจะได้รับบำนาญจากรัฐนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันต้องรอจนเกษียณด้วยเลยนะครับเสียชีวิตของนักกีฬาแบดมินตันชาวจีนเป็นหัวใจเต้นผิดจังหวะชนิด PVC PVC นี่ธรรมดาครับมันไม่มีปัญหาอะไรไม่ต้องระวังอะไรเป็นพิเศษผมเคยเล่าเรื่อง PVC ไปแล้วนะต้องลองไปฟังคลิปเต็มดูนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ ทำไมโรคเบาหวานถึงเรียกว่าเบาหวานเพราะว่าเบามันแปลว่าฉี่หวานก็คือรสสมัยก่อนเนี่ยมันเคยมีคนเอาฉี่มากินแล้วไอ้คนพวกเนี้ยมันหวานกว่าปกติแล้วมดมันมาตอมเพราะว่ามันมีน้ำตาลในนั้นเยอะก็เลยเรียกว่าเป็นเบาหวานนะครับแต่ผมไม่เคยเห็นโรคหนักหวานนะครับคือคงมีคนไปชิมขี้ของคนที่เขาแบบเป็นเบาหวานเฮ้ยอร่อยเนาะหวานดีเคี้ยวเป็นช็อกโกแลตเลยนะครับมันก็อาจจะมีคนคิดเป็นแบบนั้นแต่มันไม่มีคงไม่กล้าเอามาพูดนะมันคงอายว่าเฮ้ยทำไมเราถึงไปกินขี้คน เล่นแล้วมันหวานดีอะไรเงี้ยนะเขาก็เลยไม่มีโรคหนักหวานนะครับขอบคุณคุณพอลนะครับที่สนับสนุนมานะครับถ้าคลอดก่อนกำหนดโตขึ้นมีโอกาสจะมีค่าตับสูงกว่าปกติไม่เกี่ยวกันเลยครับต้องไปหาเหตุผลอื่นก่อนนะครับอยู่ที่ถ้าผมกลับไทยโรซี่จะทำยังไงโรซี่ก็ไปอยู่อีกบ้านหนึ่งครับเปลี่ยนท่าแล้วหายใจไม่ทันมีอาการอยู่ห้องแอร์แต่เหงื่อออกอันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นอะไรครับ มีความดันสูงภาวะหัวใจโตเกี่ยวกันหรือเปล่าอาจจะก็ได้ถ้าเกิดความดันสูงแล้วคุมได้ไม่ดีนะครับ
มันก็ต้องคุมความดันสูงให้ได้100%เสียก่อนคือมีหลายคนที่ความดันสูงเนี่ยมันกินยาแล้วอยู่ที่แบบ140-90แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไรอันนั้นผิดแล้วนะเสียใจด้วยนะครับถ้าท่านคุมได้140-90แล้วหมอเขาจะปรับยาแล้วบอกขอรออีกสักเดือน2เดือนได้ไหมหมอขอไปลองคุมอาหารออกกำลังกายก่อนเดี๋ยวมันคงจะลงแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยขอทุกครั้งที่ไปหาหมอแล้วมันก็สูงทุกทีด้วยนะแล้วไม่รีบคุมให้ได้นะพวกนี้ผมบอกเลยว่าอนาคตไม่ค่อยสดใสเท่าไรนะแล้วเวลามันเกิดเรื่องขึ้นมาทีหนึ่งแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับตอนนั้นผมก็จะแบบได้แค่คุณต้องทำใจนะสิ่งที่ตอนนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยมันแก้อะไรไม่ได้แล้วถ้าจะแก้ต้องย้อนเวลาไป3-4 ปีที่คุณมีอาการตอนแรกๆนั่นแหละนะครับที่คุณปฏิเสธการรักษาไม่อยากจะเพิ่มยานี่แหละไอ้ตอนนั้นน่ะมีปัญหานะครับทีนี้ถ้าเปลี่ยนท่าแล้วหายใจไม่ทันต้องไปตรวจแล้วครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าคุณเป็นอะไรนะบางคนนอนปุ๊บแล้วมันหายใจไม่ได้อาจจะเป็นน้ำท่วมปอดอยู่ก็ได้ในตอนนั้นนะครับหรือเป็นเหตุผลอย่างอื่นหรือมีกรดไหลย้อนหรือมีอะไรก็ได้นะครับเราไม่แน่ใจเหมือนกัน เจ็บตามเนื้อตัวในผู้สูงอายุส่วนมากเกิดจากการที่ไม่เคลื่อนไหวครับนะคนเราไม่เคลื่อนไหวนานๆหรืออยู่ท่าเดิมนานๆมันก็เจ็บปวดได้นะครับแล้วยิ่งสูงอายุเนี่ยแปลว่าทำอย่างนั้นมาตลอดทั้งชีวิตการที่เราอยู่ในท่าอะไรที่มันไม่สมควรมาตลอดทั้งชีวิตชินนะครับมันก็จะยิ่งเป็นได้ยิ่งเวลาผ่านไปนานๆแล้วคนพวกนี้หลายคนก็จะงงว่าทำไมมันถึงเป็นได้เดี๋ยวก็ไม่ได้เคลื่อนไหวมาตั้งนานแล้วสมัยก่อนบอกว่าก็สมัยก่อนไม่เห็นเคยเป็นก็สมัยก่อนเราเด็กอยู่ไหมล่ะ ต่างกับตอนนี้ยังไงสมัยก่อนอายุน้อยตอนนี้อายุเยอะแล้วอายุเยอะมันก็แปลว่าเราผ่านการทำผิดพลาดอะไรมาเยอะพอสมควรมันก็ออกผลให้ตอนที่ร่างกายคุณมันไม่สมบูรณ์นี่แหละนะครับทานเข้าไป20,000แคลอรีร่างกายรับเข้าไปเท่าไรตอบไม่ได้ครับของบางอย่างน่ะไม่มีใครเขาตอบได้หรอกครับอย่างเช่นกรณีนี้เป็นต้นนะครับอืมร่างกายสามารถรักษาตัวเองให้หายจากเชื้อ HPV ได้จริงหรือเปล่าครับไม่จริงครับเชื้อ HPV มันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนั่นแหละนะครับ ชีวิตประจำวันทั่วไปอันนี้อะไรขาไม่เคยชาแต่ชอบชาขาตอนนอนแก้ยังไงได้บ้างเป็นเฉพาะเวลากลางคืนถ้างั้นก็ต้องมีอะไรที่ไปกดทับเส้นประสาทตอนเวลาที่เรานอนนั่นแหละต้องไปหาเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้กดทับก็แก้ไขตรงนั้นดูผมก็ไม่สามารถตอบได้ว่าทำไมมันถึงเป็นเฉพาะตอนนั้นนะครับอืมสุขใสและทาน Acyclovir อยู่สามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับ อืมถ้าสุกใสมันควบคุมอาการได้แล้วนะถ้ามันยังเป็นตุ่มอยู่นี่ยังไม่แนะนำนะครับเพราะว่าบางคนฉีดปุ๊บแล้วไอ้ตุ่มมันเห่อได้นะครับนิ้วหัวแม่เท้าเพิ่งหักออกกำลังกายขาได้หรือเปล่าก็ถ้าออกแล้วมันไม่เจ็บก็สามารถทำได้แต่ถ้าออกแล้วเจ็บก็อย่าพึ่งนะครับตุ่มน้ำเหลืองอักเสบเป็นก้อนหลายก้อนเจ็บคอหายได้เองหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสาเหตุนะ ถ้าเกิดว่าเป็นแค่การติดเชื้อไวรัสธรรมดาๆผ่านไปอาทิตย์2อาทิตย์มันควรจะหายนะครับแต่ถ้ามันไม่หายแล้วมันเป็นมากขึ้นก็ต้องไปตรวจดูนะครับนักกินจุมีปัญหาด้านสุขภาพมีครับผมเคยทำคลิปเรื่องนักกินจุไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่าทำไมเขาถึงกินได้แบบนั้นแล้วทำไมเขาถึงมีปัญหาแล้วปัญหาที่มันมีคืออะไรนะครับต้องลองย้อนไปหาคลิปนั้นดูเองนะครับความดันสูงทานยามา3ปีให้ยาลดไขมัน จาก 16x เหลือ 12x ไตรกลีเซอไรด์ไม่เคยสูง แต่ค่าความดันไม่ค่อยลดเลย ถ้าค่าความดันไม่ค่อยลดก็ต้องเพิ่มขนาดยาครับนะเพราะว่าถ้าเราพยายามดูแลตัวเองแล้วมันยังไม่ลดมันก็ต้องอยู่ที่ยานะแต่ถ้าเรายังไม่ได้ดูแลตัวเองเลยอันนี้ก็ต้องไปดูแลตัวเองก่อนออกกำลังกายทุกวันหรือเปล่านะครับทานอาหารเนี่ยแน่ใจว่าทำอันที่มันไม่มีโซเดียมนะถ้าไม่แน่ใจก็ต้องทำอาหารทานเองแล้วก็ไม่ต้องไปปรุงมันทานพวกผักเยอะหน่อยนะครับถ้าปรุงเมื่อไหร่ก็มากับโซเดียมแง่ๆอยู่แล้วครับมันก็ยิ่งทำให้มันไม่ลดนะครับ ตรวจการนอนหลับกลางคืนไปตรวจหรือยังเพราะบางคนหยุดหายใจในขณะหลับความดันก็ขึ้นถ้าเราไม่ได้ตรวจเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นนะครับก็ต้องไปตรวจด้วยนะออกกำลังกายต่อเนื่อง10นาทีเสร็จแล้วแน่นนิดหน่อยตรงกลางหน้าอกคือเหนื่อยเกี่ยวข้องกับหัวใจไหมถ้าเป็นบ่อยๆถ้าไม่เคยตรวจก็ควรจะไปตรวจครับอืม ICU ฆ่าเชื้อในอากาศที่หมุนเวียนห้องอย่างไรเขาไม่ได้ฆ่าเชื้ออากาศที่หมุนเวียนในห้องครับเขาฆ่าเชื้อในตัวห้องนะอย่างที่โรงพยาบาลที่ไทยก็อาจจะมีการใช้ยาฆ่าเชื้อมาอ่า
ทำความสะอาดถูพื้นถูอะไรพวกเนี้ยนะครับแต่ที่อเมริกาเขาจะทำแบบนั้นด้วยแล้วก็จะมีเครื่อง UV ที่มันเป็นเหมือนหุ่นยนต์น่ะมาตั้งไว้ในห้องตอนคนไข้เขาไม่อยู่ในห้องนั้นแล้วก็เปิดนะครับแต่ตัวอากาศไม่ได้มีการฆ่าเชื้อแต่อย่างใดเพราะว่ามันใช้การกรองอากาศเอานะครับอืม นอนแล้วชอบมีขากระตุกแก้ยังไงแก้ด้วยการไปดูคลิปของผมครับผมก็เคยสอนไปแล้วว่าในตอนนอนแล้วมันมีขากระตุกมันเป็นโรคอะไรได้บ้างเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างแล้วมันมีวิธีแก้อย่างไรนะครับต้องไปดูเวลาที่เราสงสัยโรคอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับให้ไปหาคลิปของผมดูก่อนเลยเพราะว่าหลายครั้งแล้วผมจะพูดไปหมดแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราพูดไปหมดแล้วมันเป็นหน้าที่ของทุกคนแล้วที่ต้องไปค้นหาเอาเองนะครับอืม ใช่ Happy Birthday Rosie ไม่มีคนถามปัญหาสุขภาพผมว่าดีนะผมไม่ได้อยากจะตอบปัญหาสุขภาพในตอนที่ผมจะทำอย่างอื่นเหมือนกันนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ตั้งหัวข้อเรื่องของการไลฟ์เท่าไรนะครับจะเป็นการตอบปัญหาทั่วไปดังนั้นก็จะถามอะไรมาก็ได้นะครับแต่แน่นอนว่าผมก็ไม่ได้เห็นทุกคำถามแล้วบางวันก็อาจจะไม่ได้ตอบหมดทุกอย่างนะครับอย่างเช่นวันนี้เป็นต้นนะถ้าคำถามมาเยอะเราก็จะข้ามบ้างนะครับก็จะเลือกตอบเป็นอันที่มันเด่นชัดขึ้นมานะครับอืม Gasmotin ไม่รู้จักครับตัวนี้ต้องบอกชื่อเต็มชื่อจริงมานะครับคือเวลาที่เราถามผมมาเนี่ยกรุณาอย่าใช้ตัวย่อนะครับเพราะว่าตัวย่อของแต่ละสาขาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับพอมันไม่เหมือนกันแล้วผมอาจจะไม่เข้าใจว่าคุณกำลังถามอะไรกันแน่นะครับแล้วก็ยี่ห้อยาไม่ต้องบอกมาเลยครับบอกแค่ชื่อจริงๆสามัญของยานะครับผมจะได้รู้ตรงๆว่ามันยาอะไรกันแน่นะเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่ยาที่ผม ใช้บ่อยๆนะฮะแล้วไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกับอเมริกาเนี่ยบอกมาผมก็อาจจะไม่ค่อยทราบนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ดังนั้นในกรณีเนี้ยคือ Gasmotin 5มิลลิกรัมผมไม่รู้จักว่า Gasmotin เนี่ยมันคือยาอะไรกันแน่นะครับมันต้องมีชื่อยาสามัญมานะครับนั้นจะมีผลต่อคนไข้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ตอบไม่ได้แล้วเหมือนกันนะครับจริงๆถ้าเรากลัวว่าจะมีผลต่อคนไข้นะเราก็ต้องสอบถามคุณหมอที่เขาจ่ายยาตั้งแต่แรกว่าเฮ้ยกินยานานๆจะมีปัญหาอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมนะครับ แล้วถ้าไม่กินยาจะเกิดอะไรขึ้นนะหลายคนเนี่ยเขาก็ลืมถามตรงนี้ไปนะคือเขากลัวที่ว่ากินแล้วมันจะมีผลต่อสมองต่อตับไตหรืออะไรก็แล้วแต่ว่าไม่ได้ถามว่าแล้วถ้าไม่กินล่ะเราปล่อยที่โรคที่เขาเป็นอยู่มันเป็นเฉยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นมาใช่ไหมฮะถ้าเราไม่รู้แล้วมันก็แย่ได้นะครับข้าวเช้าผมไม่ทานนะครับ77ปี White Blood Cell 2008แข็งแรงไม่มีโรคอะไรเป็นอะไรหรือเปล่าแค่นี้เฉยๆตอบไม่ได้ครับต้องไปหาเหตุผลอื่นว่ามันมีโรคอะไรที่มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเช่นถ้าอายุเยอะขนาดนี้โรคไขกระดูกฝ่อคือโรคหนึ่งที่เราจะต้องมีการตรวจหาดูนะครับอืมซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่มีแค่มีเม็ดเลือดขาวต่ำอย่างเดียวหรอกมันจะต้องมีอย่างอื่นที่มีปัญหาเช่นมีเกล็ดเลือดต่ำมีโลหิตจางอาจจะจางมากจางน้อยแล้วแต่คนนะครับ แล้วก็ยาบางชนิดทำให้มีเม็ดเลือดขาวต่ำได้นะยาที่กดไขกระดูกก็จะมีปัญหาพวกนั้นได้ยาไทรอยด์บางอย่างก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนี้การที่ขาดวิตามิน B12 เนี่ยอาจจะมีปัญหาทำให้ตัวเม็ดเลือดขาวต่ำก็ได้นะก็ต้องไปสอบถามคุณหมอที่เขาตรวจรักษาดูว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากจะเป็นแพทย์ไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรเป็นพิเศษเพราะว่าโยนเหรียญแล้วมันได้ก้อยก็เลยมาเรียนหมออะครับไม่งั้นถ้าผมได้หัวผมก็เรียนวิศวะไปแล้วนะครับปวดฟันเจอโรคที่รากฟันต้องรักษารากฟันเลยหรือเปล่าอันนี้ต้องถามหมอฟันที่เขาตรวจรักษาเรานะครับว่าเขาว่ายังไงบ้างนะครับไอแห้งเฉพาะเวลาอยู่ในห้องแอร์แสดงว่าในห้องแอร์มันต้องมีอะไรสักอย่างนี่แหละครับจำเป็นต้องทำงานในห้องแอร์มีวิธีช่วยบรรเทาหรือเปล่าอย่าให้แอร์มันเป่ามาโดนคุณนะครับให้มันเป่าไปทางอื่นเสีย นะครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่เป่าโดนคุณก็มีโอกาสที่จะไอเยอะได้นะนอกเหนือจากนั้นคือถ้าแอร์เนี่ยมันมีฝุ่นอยู่นะแล้วคุณหันมันไปทางอื่นยังไงฝุ่นมันก็จะวนอยู่ในห้องอยู่ดีวิธีแก้คือคุณต้องเอาแอร์นะไปล้างให้เรียบร้อยเสียก่อนไม่งั้นไม่มีทางหายครับจะหายได้วิธีเดียวคือคุณใส่ N95 ไว้อะใส่ N95 ไม่ให้ฝุ่นพวกนั้นมายุ่งอะไรเกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจของคุณเลยแล้วก็การใส่ N95 เนี่ยมันเป็นการหายใจเอาความชื้นของตัวเองเข้าไปในทางเดินหายใจมันทำให้มันไม่แห้งด้วยนะครับ แต่มันก็รำคาญที่เราจะต้องใส่หน้ากากแบบนั้นอยู่ในห้องแล้วเพื่อนก็อาจจะบอกว่าไอ้นี่มันเป็นอะไรหรือเปล่านะครับมันแปลกนะมันยังไงก็ไม่รู้นะครับงั้นถ้าเราจำเป็นจะต้องทำแบบนั้นเนี่ยข้อแรกนะครับหันแอร์ไปทางอื่นก่อนเลยนะถ้าหันแอร์ไปทางอื่นแล้วมันไม่หายอันนี้ต้องไปล้างแอร์แล้วนะครับถ้าล้างแอร์แล้วไม่ได้อีกล้างไม่ได้เลยอันนี้
ไม่มีทางช่วยแล้วครับมันจะต้องใส่ N95 หรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อไม่ให้มันมีฝุ่นเข้ามาในตัวเองหรือบางคนอาจจะลองใช้เครื่องที่ใช้กำเนิดความชื้นไว้ใกล้ๆตัวนะครับมันจะได้ทำให้ทางเดินหายใจของเรามันไม่แห้งนะครับถ้ามันเกิดจากทางเดินหายใจแห้งการใช้เครื่องทำความชื้นก็ควรจะทำให้เราดีขึ้นแต่ถ้ามันเกิดจากฝุ่นทำยังไงมันก็ไม่ดีขึ้นคุณต้องไปล้างแอร์ซะก่อนนะครับถึงจะหายนะครับเชื้อ HPV จะอยู่ทุกที่ที่มีสารคัดหลั่งใช่ไหมไม่ใช่ครับถึงแม้ตัดปากมดลูกไปแล้วก็ยังสามารถแพร่เชื้อได้อยู่ดีใช่ครับมันมักจะอยู่ตรงบริเวณในช่องคลอดของเรานี่แหละนะครับ แต่คุณ PNN เนี่ยน่าจะมีปัญหาประเด็นอะไรกับ HPV เยอะนะเพราะว่าวันก่อนก็เห็นถามเรื่องนี้เหมือนกันนะ HPV เนี่ยมันเป็นเชื้อโรคที่มันเป็นแล้วก็เป็นตลอดชีวิตไม่มีทางหายนะครับขึ้นอยู่กับมันจะแสดงอาการหรือเปล่าเท่านั้นเองนะมันติดต่อทางเพศสัมพันธ์ทีนี้เพศสัมพันธ์ของคนมันก็หลากหลายแล้วแต่ก่อนก็เคยคิดว่าเพศสัมพันธ์ของเราก็คือจะต้องมีการสอดใส่องคชาตเข้าไปในช่องคลอดของเพศหญิงก็จะติดกันทางนั้นแล้วก็จะมีอยู่แค่นั้นที่เดียวนะครับแต่ต่อมาก็มีเพศอื่นๆ LGBTQ ใช่ไหมครับดังนั้นก็จะมีเรื่องของ HPV ทางทวารหนักของผู้ชายเกิดเป็นหูดหงอนไก่ที่ทวารหนักเกิดเป็นมะเร็งทวารหนักเพราะว่าเชื้อ HPV นี้เหมือนกันแล้วก็ไม่จบแค่นั้นครับเดี๋ยวนี้มันก็มีเรื่องของการทำรักด้วยปากใช่ไหมมันก็จะมีคนที่ติดเชื้อ HPV เข้าไปในช่องปากก็จะเกิดมะเร็งตรงบริเวณนั้นได้เหมือนกันแล้วไม่ได้เพียงแค่นั้นครับเด็กที่คลอดออกจากแม่ที่มี HPV เนี่ยนะฮะบางทีมันสามารถเข้าไปในปอดเด็กได้ทำให้หลอดลมของเด็กเนี่ยมีเชื้อ HPV อยู่นะฮะแล้วก็สายเสียงมี HPV อยู่ตรงนั้นก็ได้ก็จะกลายเป็นหูดที่ตัวสายเสียงได้นะครับหรือบางทีลงไปในหลอดลมเลยก็จะเป็นโรคในนั้นได้เหมือนกันและพวกนี้คือแก้ไม่ได้ด้วยนะฮะอืมมันจะไม่มีวิธีแก้เฉพาะเจาะจงนะครับอายุ16น้ำหนักเกินทำ IF ควรทำหรือเปล่ามันสามารถทำได้ครับแต่ว่า IF เนี่ยไม่ได้สามารถทำให้เราลดน้ำหนักได้ขนาดนั้นหรอกนะครับมันขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรากินเข้าไปถ้าเราทำ IF 16/8แต่ว่าเรากินเยอะเหมือนเดิมหรือกินของที่แคลอรีสูงน้ำหนักเราก็ไม่ลดนะฮะดังนั้นถ้าจะทำก็ต้องไปดูด้วยว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ บางคนไม่รู้จักว่าอะไรคือสามัญอะไรคือชื่อทางการค้าของยาถ้าไม่รู้จักเนี่ยให้ไปถามคุณหมอที่รักษาเราเลยนะครับดีที่สุดคือถามหมอที่รักษาเราเวลาเรากังวลอะไรเนี่ยถามหมอเลยกินยาตัวนี้นานๆจะมีปัญหาอะไรไหมตัวนี้ถ้าหยุดไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่าแล้วกังวลก็ถามหมอเข้าไปทั้งหมดนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนไทยหลายๆคนเนี่ยออกมาจากห้องแล้วถึงเพิ่งมากังวลทีหลังแต่ก่อนหน้านั้นคือไม่กล้าถามอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวร่างกายตัวเราเองนะครับถูกไหม ร่างกายเราเองปัญหามันอยู่ที่เราเป็นปัญหาไม่ได้อยู่ที่หมอเลยนะดังนั้นเราควรจะต้องถามนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่แน่ใจว่าชื่อยาสามัญคืออะไรให้ไปดูที่ฉลากยามันจะต้องเขียนไว้ข้างล่างเสมอมันจะมีชื่อ2ชื่อหนึ่งเป็นชื่อการค้ามักจะเป็นชื่อตัวใหญ่ๆแต่ถ้าชื่อสามัญจริงๆมักจะเป็นตัวเล็กๆอยู่ในวงเล็บนะครับก็ต้องไปดูตรงนั้นนะครับ ตามัวต้องขยี้ตาบ่อยมีน้ำตาออกมามากแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสายตาสั้นหรือยาวนะครับต้องไปหาสาเหตุแล้วแหละคลิปที่พูดถึงบุหรี่ไฟฟ้าต่อปอดมีครับเคยทำไปแล้วเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าบุหรี่ไฟฟ้านี่ผมไม่เห็นด้วยประการทั้งปวงนะมันมีคนเคยมาแบบ drama บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยคือผมไม่ทราบเหมือนกันว่าคนพวกนี้เขาจะ drama ไปเพื่ออะไรบางคนก็บอกว่ามันปลอดภัยกว่าบุหรี่จริงมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมประเทศอังกฤษเขาถึงใช้ตัวนี้ในการเลิกบุหรี่คือแบบหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองล้วนๆในคนพวกเนี้ยนะฮะแต่ถ้าท่านจะใช้ก็มันแล้วแต่ท่านแต่ว่ามันก็มีผลเสียเหมือนกันอยู่แล้วนะครับต่อมลูกหมากโตขึ้นตามอายุจริงครับทาน Creatine แล้วดื่มน้ำน้อยส่งผลให้เกิดตะคริวได้หรือเปล่าดื่มน้ำน้อยมันเกิดตะคริวอยู่แล้วอะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทาน Creatine นะครับเพื่อนทำงานหมอนวดต้องเข้าห้องซาวนาหรือสตรีมบ่อยมากกับลูกค้าแล้วป่วยเป็นปอดอักเสบต่อมา3-4เดือนเขาเสียไปแล้วเกี่ยวกับการเข้าสตรีมไหมอาจจะมีส่วนแต่ว่าคุณต้องไปดูด้วยนะว่าหมอนวดแบบไหนที่ต้องเข้าซาวนาบางทีเป็นหมอนวดที่ต้องมีเพศสัมพันธ์กับลูกค้าด้วยคุณอาจจะติดเชื้อ HIV เข้าไปในนั้นก็ได้เพราะว่าถ้าติดเชื้อ HIV แล้วเนี่ยมันจะมีโรคหนึ่งที่ว่าPneumocystis jirovecii pneumonia หรือ PJP เป็นเชื้อราตัวหนึ่งซึ่งติดเข้าไปในปอดในคนที่มีภูมิต้านทานต่ำ
พวกนี้ก็ทำให้ปอดอักเสบแล้วเสียชีวิตได้นะเป็นหลักเลยของ HIV ที่ไม่ได้รักษาแล้วก็ไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับแล้วบางทีถ้ามันเป็นหนักๆแล้วต่อให้รักษาคุณก็ไม่รอดอยู่ดีนะมันรักษาไม่ได้ง่ายนะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วก็มีบางคนที่ไปเจอเชื้อวัณโรคเทียมจากตัวน้ำนะฮะน้ำในซาวน่าในห้องสตรีมพวกนี้แหละถ้าเกิดว่าที่ไหนดูแลไม่ดีนะมันมีเชื้อพวกนี้อยู่เราหายใจเข้าไปก็อาจจะติดก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะอืม นอกเหนือจากนั้นก็จะมีปอดอักเสบอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับไอ้พวกนี้เลยสักอย่างก็ได้นะฮะปวดข้อที่เท้าไปเจาะเลือดยูริกไม่เกินหมอให้ยารักษาโรคเกาต์มาแต่ไม่เป็นเกาต์สงสัยว่าเป็นเกาต์หรือรูมาตอยด์หมอบอกว่าเป็นยูริกปกติอันนี้ผมว่ามีความย้อนแย้งอยู่หลายครั้งเหมือนกันนะการที่กำลังมีถ้าคุณมีโรคเกาต์อยู่แล้วไปตรวจยูริกมันปกติเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณไม่เป็นโรคเกาต์นะ เพราะว่าในขณะที่มีการอักเสบเนี่ยกรดยูริกในร่างกายมันไม่สูงได้มันจะปกติได้เลยแต่ถ้ามันสูงมันเป็นแง่ๆแต่ถ้ามันไม่สูงนี่ยังบอกไม่ได้ว่าคุณไม่ใช่เกาต์นะมันก็ยังเป็นเกาต์ได้อยู่ดีนะฮะหรือบางทีเป็นเกาต์เทียมซึ่งผมเคยพูดไปแล้วนะว่าเกาต์เทียมคืออะไรถ้าจำไม่ได้ก็ต้องไปฟังรายละเอียดเอาเองในคลิปนั้นนะฮะอืม นั่นแหละดังนั้นก็ต้องไปถามโดยทั่วไปเนี่ยรูมาตอยด์ยังไม่ปวดขาครับรูมาตอยด์จะปวดข้อเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นข้อมือข้อนิ้วมือก่อนแล้วต้องเป็น2ข้างไม่ได้ข้างเดียวนะฮะถ้าเป็นเกาต์หรือเกาต์เทียมเนี่ยเป็นข้างเดียวได้นะรูมาตอยด์เป็นข้างเดียวไม่ได้บอกไว้ก่อนเลยนะฮะแล้วรูมาตอยด์ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะต้องลองย้อนไปฟังดูว่าอาการมันเป็นแบบไหนได้บ้างนะฮะ จริงๆหลายครั้งที่ผมแนะนำว่าให้เราไปฟังคลิปเก่าๆของผมที่ผมเคยเล่าไปแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนไปฟังนะเพราะว่าผมก็เคยเหมือนกันแนะนำไปแล้วก็ไปเช็คดูซิว่าไอ้คนพวกเนี้ยไปฟังหรือเปล่านะครับก็ปรากฏว่าผมไปเปิดดูไม่เห็นมันมีใครเข้าไปฟังเพิ่มเติมยังไงเลยก็แปลว่าเราบอกเขาก็ไม่ฟังอยู่ดีอันนี้แปลว่าเราให้ความรู้แล้วไม่ขวนขวายหาเอาเอง มันช่วยไม่ได้แล้วครับมันไม่ใช่หน้าที่ของผมที่จะต้องมาสอนตลอดเวลาเฮ้ยทุกครั้งที่เราสงสัยเราต้องมาตอบให้ตลอดเวลาฝันไปเถอะนะเราก็ตอบแล้วเราก็ต้องไปฟังรายละเอียดเอาเองนะครับถ้าตอบทางนี้ก็จะตอบสั้นๆพอนะฮะ10 ขวบป.5น้ำหนัก31สูง140จะเป็นรอบเดือนแล้วจะสูงอีกหรือเปล่าไม่ครับถ้าเป็นรอบเดือนแล้วมันจะหยุดสูงแล้วครับ ซีรีนดิออนเป็นโรคคนแข็งมันก็เกิดจากอะไรนี่ก็เหมือนกันผมเพิ่งจะโพสต์ไปในห้องชุมชนเองนะครับว่าผมเคยวิเคราะห์เรื่องซีรีนดิออนตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะเรื่อง Stiff Person Syndrome นะก็ตอนนี้เห็นมีคนเอามาถามกันอีกมีข่าวกันอีกนะครับย้อนไปฟังคลิปเมื่อปีที่แล้วได้ครับเพราะว่าโรค Stiff Person Syndrome ผมอธิบายไว้อย่างละเอียดครบทุกอย่างทุกแง่ทุกมุมแล้วนะครับก็ต้องลองไปฟังดูเองนะฮะเมทิลโคบอลต้องกินวันละกี่เม็ดแล้วแต่หมอที่เขารักษาครับ ต้องแล้วแต่เลยนะแล้วมันจะมีปรับยาขึ้นหรือลงแล้วแต่ว่าอาการเป็นแค่ไหนด้วยนะความเชื่อที่ว่าเวลาเรานอนแล้วยกแขนขึ้นเหนือหัวพอตื่นมาเลือดไม่ไปเลี้ยงขยับแขนไม่ได้ปล่อยไว้นานๆต้องตัดแขนเชื่อจริงหรือเปล่ามันไม่ขนาดนั้นหรอกครับนะเดี๋ยวตอนเราตื่นเราก็เอามันลงมาเราก็ไม่ต้องตัดแขนแล้วฮะนอนตี3ตี4ตื่นเที่ยงวันทำให้ลูกที่ขวบครึ่งเอ่อนอนแล้วตื่นเวลาเดียวกันกับแม่อยากสอบถามว่าถ้านอนดึกมากแบบนี้มีปัญหาสุขภาพหรือเปล่า ถ้าเด็กเขานอนดึกมากแต่เขานอนเพียงพอก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่ถ้านอนดึกมากแล้วนอนไม่พอก็มีปัญหาได้นะครับหายจากโควิดมา6 เดือนมีอาการคล้ายคุณเอกพงศ์อาการอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันตรวจขึ้นฟ้าหัวใจปกติตรวจเอ็กโคเพิ่มเติมอันนี้ต้องถามจากที่คุณหมอเขารักษานะอืมต้องถามคุณหมอที่เขารักษาเลยเพราะโดยทั่วไปถ้าไม่มีเหตุผลในการตรวจเอ็กโคเราก็ไม่ตรวจเหมือนกันนะครับเพราะตรวจเอ็กโคไปมันก็ไม่ได้บอกอะไรเหมือนกันหลายๆครั้งที่เราตรวจแล้วไปเจออะไรซึ่งมันแบบอาจจะผิดปกติแต่มันไม่อธิบายว่าทำไมอาการเราถึงเป็นเช่นนั้นก็คือตรวจฟรีนั่นเองนะฮะ SLE มีโอกาสหายไหมไม่มีครับมีเคสที่จำได้ไม่ลืมน่าจะมีมั้งครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอืมเล่นมือถือเจอโฆษณาสมุนไพรต้มแคปซูลบ้างลดเบาหวานความดันจะอธิบายกับพ่อยังไงว่าวันนี้มันไม่ได้รักษาจริงๆมันไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้เป็นเรียกอะไรอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะอธิบายคนเหล่านี้ยังไงนะเพราะว่า
คนเหล่านี้นี่แหละเป็นเหยื่อชั้นโอชะมากเลยของพวกผู้ล่าทั้งหลายแหละที่เขาทำคลิปแบบนี้เข้ามาเพื่อตกคนพวกนี้นะครับคือถ้าผมจะทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาสักอย่างแล้วผมอยากจะได้ตังค์เยอะๆนะผมจะหลอกคนพวกนี้นี่แหละเพราะว่ามันหัวเขาคิดไม่ทันเรานะครับพูดอะไรก็ได้ให้มันดูดีๆเข้าไว้แล้วก็โทษการแพทย์แผนปัจจุบันบอกว่าถ้าผมจะโฆษณาบอกว่าเป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติรักษาเบาหวานรักษาโรคเกาต์รักษาความดันไขมันสูงป้องกันโรคหลอดเลือดตีบตันป้องกันโรคต่อมลูกหมากโตช่วยชะลอวัยทำให้ผิวแต่งตึงนะครับไม่มีสารเคมีเป็นส่วนประกอบมีผลงานวิจัยจากต่างประเทศรับรองคนกินเยอะแล้วหายนะครับดีกว่ายาเคมีบำบัดยาของหมอทั่วไปที่เขากินแล้วเขามีปัญหานะฮะเห็นไหมกินแล้วก็อาจจะทำให้ร่างกายไม่ปกตินี่เขาจะต้องโฆษณาอะไรทำนองนี้นะครับกินแล้วหายแน่นอนอะไรพวกที่หายแน่นอนเนี่ยโดนหลอกแง่ๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องใช้วิธีการเปรยบเปรยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวพ่อแม่เรานะครับโดยเฉพาะเรื่องที่เขาทำงานเช่นสมมุติว่าเขาทำงานเป็นสถาปนิกอย่างเงี้ยแล้วมีคนมาโฆษณาว่าเนี่ยสถาปนิกเนี่ยไอ้ปากกาออกแบบอันนี้เนี่ยนะถ้าเกิดคุณใช้ปากกาออกแบบของเรานะคุณจะสามารถออกแบบได้ระดับโลกชนะงานประมูลทุกงานที่คุณออกแบบนะฮะแล้วมันจะวาดรูปได้เป๊ะนะครับไม่ต้องฝึกซ้อมเลยสักวันหนึ่งคุณจะเชื่อปากกานี้ไหมถ้าคุณไม่เชื่อไอ้อย่างเดียวกันนั่นแหละที่เขาโฆษณาคุณในตอนนี้นะฮะมะเร็งในโคนลิ้นเริ่มก่อตัวหายขาดหรือเปล่าถ้าเล็กก็หายขาดนะฮะเราต้องถามหมอเขาสิครับนะถ้าหมอเขาบอกว่าไม่หายขาดก็คือไม่หายขาดแต่ถ้าคุณหมอเขาบอกว่าเอ้ยมันยังเล็กอยู่ถ้าเราตัดตรงนั้นออกหมดเลยเนี่ยหายขาดแน่นอนอันนี้ก็ต้องเชื่อเขานะครับความต่างของแพทย์ไทยกับอเมริกาเคยเล่าไปแล้วครับต้องลองย้อนไปหาดูนะฮะอืม หลายคนใช้ได้ผลนี้เหมือนอุปทานหมู่ใช่ฮะอุปทานหมู่เยอะแยะนะอย่างเช่นกรณีของ CDS เนี่ยใช่ไหมฮะอินคอลินไดออกไซด์แล้วก็อุปทานไปว่ามันดีอย่างนั้นอย่างนี้นะครับคือมันไม่มีอะไรดีเลยก็อุปทานไปว่ากินแล้วคลื่นไส้อาเจียนคือการขับพิษออกมาอันนี้ก็เพี้ยนไปใหญ่แล้วถูกไหมอืมเป็นไงเจ้าลัทธิคนหนึ่งเขาโดนจับไปแล้วนี่ฮะใช่ไหมคุณอะไรนะหยงที่ชื่อบรรยงวิสุทธ์นะใช่ไหมฮะออกข่าวโดนจับนะแต่ว่าเขาไปโดนจับเพราะเขาเพาะเห็ดขายเห็ดเมานะฮะขาย ก็โดนจับนะเห็นท้าทายตำรวจไว้เยอะนะครับท้าทายบอกว่าเก่งจริงก็มาจับสิถ้าจับแล้วเดี๋ยวออกมาก็จะทำใหม่เหมือนเดิมนี่แหละจะไม่เปลี่ยนอาชีพนะฮะเป็นไงท้าทายโดนจับไปเลยทั้งตัวเขาแล้วก็ตัวแฟนเขานะครับตอนนี้ก็คงไปอยู่ในคุกสบายใจเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่แหละอืตรวจเจอมะเร็งปอดระยะ4ตอนนี้แอดมิดอยู่มีวิธีทำให้เขาผ่อนคลายลงหรือเปล่ามันต้องหาทางทำให้เขาเบี่ยงเบนความสนใจไปจากตัวมะเร็งมากที่สุดนะครับอะไรที่เขาชอบให้เราทำให้เขาเช่นเขาอยากจะกินอันนั้นไม่ต้องห้ามให้เขากินไปเลยครับมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ยไม่ต้องสนใจเรื่องสิ่งที่เขากินแล้วนะอาเพราะว่าชีวิตมันไม่มีทางบอกได้ว่าจะอยู่ได้อีกนานเท่าไรดังนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ที่เขาทำแล้วเขาชอบเขาสบายใจเนี่ยควรจะให้ทำไม่ใช่ว่าไปบอกว่าเฮ้ยอันนั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นะครับอันนั้นเดี๋ยวจะยิ่งแย่ใหญ่นะครับ L-carnitine ไม่ได้ช่วยเผาผลาญอะไรเลยครับแต่คุณอยากจะกินก็ได้นะมันไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเอ่ออาการมึนหัวเกิดจากการที่เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอใช่หรือเปล่าก็อาจจะใช่ครับเดินออกกำลังกายสักพักรู้สึกมึนหัวเกิดจากอะไรก็อันนี้คือเราเพิ่งจะตอบตัวเองไปไม่ใช่เหรอเลือดเลี้ยงสมองไม่พอนะอืมก็อาจจะเป็นเลือดเลี้ยงสมองไม่พอก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นจากการที่คุณพักผ่อนไม่พอกินน้ำไม่พอหรือทานอาหารไม่พอคุณก็เป็นแบบนั้นได้หรือบางทีมันร้อนจนเกินไปอันนั้นก็อาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของลมแดดก็ได้ซึ่งอันตรายนะเราก็ต้องระวังพวกนี้ไว้นะครับ CT ปอดตอนเกิดอุบัติเหตุไปเจอ multiple polyp ขนาด3ปกติเราไม่เรียก multiple polyp ในปอดนะเออเราจะไม่เรียก polyp ในปอดเราจะเรียกว่าเป็น nodule นะครับบอกว่า wait and see ใช่ครับถ้า3มิลท่วมปอดเนี่ยเราไม่ทำอะไรอยู่แล้วมันเล็กเกินไปเราไปตัดชิ้นเนื้อออกมาก็ไม่ได้อยู่ดีหมอบอกไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังมี multiple polyp ที่ปอดเราจะไม่เรียก multiple polyp เหมือนเดิมเราจะเรียกเป็น multiple nodule ซึ่งเราก็ไม่ต้องทำอะไรอยู่แล้วนะครับ ทั่วไปเนี่ยคือเราซักประวัติดูอาการก่อนถ้ามันเจอโดยบังเอิญไม่มีอาการอะไรตรวจวัณโรคอะไรไม่มีแล้วเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเราได้แค่รออย่างเดียวนะครับนอกเหนือจากนั้นเราอาจจะต้องซักประวัติว่ามีประวัติสัมผัสอะไรไหม
เราเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าเช่นพวกนกอะไรเงี้ยนกนี่ตัวดีเลยมันทำให้ปอดมีปัญหาเยอะหลายครั้งแล้วฝุ่นต่างๆเชื้อราต่างๆในบ้านเนี่ยมันมีห้องไหนที่มีน้ำท่วมแล้วมันมีเชื้อราซ่อนอยู่หลังกำแพงไหมคุณไปรื้อดูหรือยังนะครับถ้ายังไม่รื้อก็รื้อซะจะได้จัดการให้เรียบร้อยไปนะฮะหน้าที่การงานมีอะไรที่ทำให้เราสูดดมสิ่งแปลกๆเข้าไปหรือเปล่าพวกเนี้ยก็ต้องไปหาดูนะครับคอเคล็ดบ่อยฉีดยามีประจำมีผลเสียไหมครับมีครับ ในเฟซมีคนเป็นพยาบาลค่อนข้างมีอายุไปอบรมแพทย์แผนไทยโฆษณาสมุนไพรโรคไตแทนตัวเองว่าหมอมีนักวิจัยด้วยคนมาตามตึมก็ก็อย่างนี้แล้วเนาะนี่ไม่ใช่มีแค่พยาบาลที่เป็นแบบนั้นนะหมอก็มีนะครับใช่ไหมหมอบางคนเขาก็ทำอะไรที่มันไม่เหมาะสมกับวิชาชีพนะครับเช่นไปบอกว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กอัจฉริยะเพราะสามารถเข้าไปในสมาธิของคนอื่นได้นะบอกโน้นอันนี้ได้นะครับแล้วก็เชื่อมโน่นเชื่อมนี่ได้นะอันนี้ก็ไม่ใช่ละนะผิดเพี้ยนไปหมดนะครับเชื้อ HPV ป้องกันได้ด้วยถุงยางอนามัยใช่ครับแล้วก็วัคซีน Fish Oil ลดไตรกลีเซอไรด์ได้ครับเดินรู้สึกสะเทือนที่สมองถ้าอย่างเงี้ยต้องไปตรวจแล้วล่ะว่าสะเทือนมันเป็นเพราะว่าอะไรคุณเป็นโรคไซนัสอักเสบหรือเปล่าทำให้มันมีอาการแบบนั้นได้นะฮะ พยาธิเยอะทำให้ผอมได้หรือเปล่ามันไม่ใช่แค่ทำให้ผอมนะมันทำให้ขาดสารอาหารบางอย่างแล้วก็เป็นอันตรายกับร่างกายได้นะครับ Elective ที่อเมริกาเพิ่มโอกาส Matching หรือเปล่าเอ่ออาจจะเพิ่มบ้างแต่ไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับถ้าจะเพิ่มโอกาส Matching ขนาด Surgery เนี่ยน่าจะยากมากอยู่คุณอาจจะต้องยอมเสียเวลายอมเสียเวลาในที่นี้คืออาจจะต้องมาอยู่อเมริกานานแล้วก็ยอมเป็นลูกน้องเขาทำงาน Research อะไรพวกนี้คือไม่ได้จบพร้อมเพื่อนแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันจะมีเพื่อนผมที่เขาเป็น Surgeon แต่ว่าเขาไม่ใช่คนที่มาเรียนจบอเมริกาไม่ใช่คนอเมริกาเลยเขาบอกว่าหลังจากที่เขาจบโรงเรียนแพทย์แล้วเนี่ยเขาเรียน Resident ที่ประเทศเขาResident ศัลยกรรมมาที่อเมริกายอมเป็น Research Fellow อยู่ประมาณ 4-5 ปีนะครับ 4-5 ปีเลยนะทำงาน Research แล้วก็ตีพิมพ์เสร็จปุ๊บแล้วก็ลอง Apply Residency อีกรอบหนึ่งที่อเมริกานะครับแล้ว Apply อีกรอบหนึ่งนะ Apply รอบ2-3รอบแรกไม่ติดมั้ง ก็เลยต้องไปขอทำงานวิจัยคู่กับเซอร์เจนที่โรงพยาบาลนั้นๆที่เขาอยากจะไปทำอยู่เรื่อยๆจนกระทั่งเขาแบบโอเครู้สึกดีแล้วเอามาทำสรุปว่ากว่าเขาจะได้เรียนเนี่ยจริงๆผ่านไปประมาณสัก10กว่าปีมั้งหลังจากที่เขาจบนักเรียนแพทย์มาเออ10กว่าปีเลยนะแล้วเขาก็เรียนเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็ต่อ Fellowship ที่นี่อะไรเงี้ยก็คือสรุปมันได้แหละแต่มันเสียเวลามากนะครับสำหรับบางคนมันไม่ใช่อยู่ๆปุ๊บเราจะมาเป็นเซอร์เจนที่อเมริกาได้ง่ายๆนะมันแย่งกันเยอะนะครับสายนี้ รถยนต์ไฟฟ้าที่อเมริกาขายดีไหมครับดีครับแต่คนก็ซื้อน้อยลงในตอนนี้นะฮะแสบหน้าอกถึงคอคือกรดไหลย้อนหรือเปล่าใช่ครับแบบไหนถึงควรไปหาหมอแบบที่เรารักษาเองแล้วมันไม่ดีขึ้นครับแอปเปิลไซเดอร์มีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงหรือเปล่าผมทำคลิปไปแล้วครับต้องลองย้อนไปฟังดูแต่โดยรวมๆแล้วไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะฮะเจมไฟโบซิลกินคู่กับทอร์วาสไซตินอันตรายไหมอันตรายได้ครับทำให้ตับอักเสบได้นะแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อมันสลายได้ในบางคน หมอเป็นกรดไหลย้อนให้โอเมปราโซลมากินแล้วอาการจุกแน่นมากกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็ได้นะครับหรือไม่ก็กินยาไม่ถูกต้องเพราะว่ายาตัวนี้ต้องกินตอนท้องว่างถ้าบางคนกินพร้อมกับอาหารอะไรสักอย่างมันก็จะไม่ได้ผลนะฮะอีกอย่างหนึ่งกรดไหลย้อนเป็นโรคของการปรับพฤติกรรมซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วละเอียดเยอะมากเลยนะครับถ้าเรายังไม่ปรับพฤติกรรมตลอดชีวิตเดี๋ยวมันจะเป็นใหม่นะหรือที่เป็นอยู่มันก็จะไม่หายนะครับต้องไปดูด้วยนะฮะ ผู้สูงอายุมีพฤติกรรมคุยเรื่องหนึ่งแต่เขามักจะจำสิ่งที่เราไม่ได้พูดกับเขาแบบนั้นเหมือนเขาคิดไปเองว่าเราเคยพูดอย่างนั้นแบบนี้เขามีปัญหาเกี่ยวข้องกับสมองไหมครับมีครับแต่แก้ไม่ได้นะพวกนี้ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันมักจะย้อนกลับไม่ได้เราจะต้องไปให้เขาทำวิธีต่างๆในการชะลอความเสื่อมของสมองซึ่งวิธีอะไรนั้นผมเคยทำคลิปไปแล้วก็เคยทำไลฟ์เรื่องเกี่ยวข้องกับสมองเสื่อมไปแล้วให้ย้อนกลับไปฟังตรงนั้นดูเองนะครับ บ้านหมุนวันละหลายรอบแนวโน้มจะเป็นอะไรได้บ้างหินปูนในหูมันหลุดออกมาได้นะครับเป็นโรคมะเร็งในสมองได้เป็นโรคเส้นเลือดมันในสมองมีความเป็นปัญหาได้นะครับมันต้องไปตรวจครับถ้าพูดง่ายๆแล้วถ้ามันเป็นวันละหลายรอบเนี่ยนะเราอยู่เองที่บ้านเฉยๆไม่ได้นะครับดื่มกาแฟดีครับก่อนออกกำลังกายช่วยเผาผลาญไขมันด้วยหรือเปล่าไม่ครับ
ตัวที่มันเผาผลาญไขมันก็คือคาเฟอีนครับนะถ้าเราดื่มดีคาฟมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะฮะทำทุกอย่างน้ำหนักไม่ลงถ้าทำทุกอย่างน้ำหนักไม่ลงเนี่ยผมมองว่าคุณลองทานอาหารแบบที่คุณทำเองแล้วก็กำหนดปริมาณนะครับแบบปริมาณแค่ไหนคุณเอามือมากางแค่นี้จานคุณเนี่ยควรจะไม่ใหญ่เกินมือแค่นั้นเลยนะครับคุณกินอะไรอยู่ตอนเนี้ยตัดลงมาเลยให้เหลือ1/3ของที่กินอะไรที่เป็นคาร์โบไฮเดรตอะไรที่มันเป็นขนมอะไรที่มันเป็นของแคลอรีสูงให้ตัดออกให้หมดนะครับ ถ้าไม่รู้ว่าอะไรคือของแคลอรีสูงให้คุณเลือกกินแต่ผักอย่างเดียวไม่ต้องใส่สลัดเดรสซิ่งสักอย่างเดียวไข่กินได้อย่างมากวันละฟองนะครับเนื้อเนื้อเปล่าๆไม่ต้องปรุงอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องแบบขอใส่ซอสอะไรเข้าไปได้ไหมมันไม่อร่อยขอเหยาะโน่นนี้นิดซีอิ๊วนิดหนึ่งไม่ต้องใส่ทั้งสิ้นนะครับเนื้อเปล่าๆนี่แหละปิ้งเสร็จก็กินอย่างนั้นเลยนะครับปลาไม่ต้องเติมเกลือไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้น กินปลาอย่างนั้นนะเดี่ยวๆน้ำอัดลมไม่ต้องไปกินมันสักตัวไม่ต้องไปสนใจว่ามันเป็นน้ำอัดลมไม่มีเรากินน้ำอัดลมที่แบบไม่มีน้ำตาลแคลอรี่0%ไม่ต้องกินด้วยนั้นด้วยเหมือนกันเพราะว่ามันทำให้คุณอยากน้ำตาลเพิ่มขึ้นแล้วคุณจะกินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวนะครับเลิกซะนะน้ำอัดลมทุกชนิดไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เลิกให้หมดนะครับถ้าจะกินได้อย่างเดียวคือน้ำโซดาที่มันไม่มีอะไรอยู่ในนั้นเลยไม่หวานด้วยจืดๆมีแต่ฟองคุณจะกินอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วในขณะที่คุณกินข้าวอยู่กินข้าวคำน้ำคำข้าวคำน้ำคำจะได้อิ่มเร็วๆนะครับทำแบบนั้นดูนะแล้วมันต้องลดได้แน่ๆคือคนที่น้ำหนักไม่ลดเนี่ยหลายครั้งที่ผมไปเห็นเขากินข้าวนะผมจะรู้เลยว่าเออถ้าผมกินอย่างนั้นนะผมคงจะน้ำหนักขึ้นแง่ๆนะมันคงไม่ลดหรอกนะฮะต้องมาดูด้วยตีแบตคนพก AED ไปเผื่อฉุกเฉินดีหรือเปล่าก็อันนี้แล้วแต่นะครับพกไปแล้วมันต้องให้คนอื่นเขาใช้กันเป็นด้วยนะแล้วเขาต้องรู้ว่าคุณพกมาด้วยนะครับไม่งั้นเขาก็พกมาแล้วไม่มีใครรู้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช้ถูกไหมฮะ น้ำโซดาช่วยย่อยอาหารจริงหรือเปล่าไม่ค่อยจริงหรอกครับทำให้ท้องอืดมากกว่าตัดกระเพาะจะผอมจริงหรือเปล่ามันผอมแค่ช่วงปีแรกเดี๋ยวหลังจากนั้นก็อ้วนมาเหมือนเดิมถ้าเรายังกินเหมือนเดิมนะฮะอืมพี่บัวขาวจะขึ้นชก K1 ที่ญี่ปุ่นดีเลยครับลุยเลยนะลดทุกอย่างน้ำอัดลมน้ำเปล่ากินข้าวเคี้ยวช้าๆก็ดีแล้วนะถ้า Fellow หรือ Resident ที่มันเป็นลูกศิษย์อายุมากกว่าเยอะๆจะมีการปรับวิธีสอนหรืออธิบายกับท่านเหล่านั้นอย่างไรไม่มีครับ ก็คุยเหมือนปกติที่นี่ผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าใครจะแก่ใครจะไม่แก่เราคุยเหมือนกันหมดนะอย่างผมมาตอนนี้ผมไม่ได้สนใจเรื่องของว่าอ่าอาจารย์จะแก่กว่าผมแค่ไหนคือตอนนี้ถ้ามาเป็นอาจารย์เท่ากันทุกคนเหมือนกันหมดผมไม่สนใจว่าเขาอาวุโสกว่าผมหรือว่าเด็กกว่าผมหรือยังไงพูดด้วยภาษาเหมือนกันหมดเลยนะครับ Leukoencephaly ตรวจไม่ได้ว่ามีลูกแล้วจะเป็นหรือไม่เป็นแล้วป้องกันป้องกันไม่ได้เลยครับภาวะนี้ไม่มีทางป้องกันได้เลยสักนิดเดียวนะฮะอืม ชอบฟังไลฟ์ของผมมากก็ขอบคุณมากครับที่มาฟังด้วยนะฮะ10 ปีก่อนเคยดูนักกีฬาไปตรวจร่างกายนอกจากจะตรวจสมรรถภาพไปทั้งร่างกายแล้วจะมีการตรวจ EKG Echo ด้วยถ้าไม่ผ่านก็ยกเลิกสัญญาทันทีจำได้ว่านักกีฬาตรวจมานานมากเพราะวิ่งตั้งนานไม่เคยสักทีก็ใช่ครับมันก็จะมีแบบนั้นเหมือนกันที่ต้องตรวจนะอย่างเช่นรู้สึกว่าบางอย่างเช่นการทำ Echo เนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่เราจำเป็นจะต้องทำเสมอแต่ว่ามันจะมีรู้สึกมีฟีฟ่ามั้งฟีฟ่านี่นักกีฬาทุกคนที่แข่งฟีฟ่าเนี่ยต้องมีการตรวจ Echo ทั้งหมดนะครับถ้าไม่ตรวจก็ไม่ต้องมาแข่งพูดง่ายๆเลยนะเพราะว่าเขากลัวว่าจะเป็นอะไรตายไปตอนที่แข่งนะฮะ กรีกโยเกิร์ตโปรตีนจะหายไปด้วยอย่างนี้โยเกิร์ตยังมีโปรตีนเยอะอยู่เหรอครับมีครับแต่มีเยอะแค่ไหนก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไม่เคยไปนั่งวัดมันนะครับ BDMS ศูนย์ที่ดีที่สุดหมอพรเทพเป็นคนตรวจตอนนี้หลายที่ใหญ่มากก็หลายๆที่นะฮะมันก็คงจะต้องมีคนที่เขามาตรวจกันเพิ่มเติมนี่แหละนะครับวัคซีนงูสวัสดผลข้างเคียงคือเจ็บครับแค่นั้นเลยออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อหลายๆส่วนทำให้อ่อนวัยและอายุยืนมากกว่าเล่นแต่จุดเดียวหรือเปล่าใช่ครับอืม ไม่กินข้าวทำให้สมองเสื่อมจริงหรือเปล่าถ้าคุณไม่กินอาหารสมองก็เสื่อมได้นะก็ต้องกินอาหารด้วยนะฮะอืมนี่แหละ
นอกนั้นก็ดีไม่ค่อยมีคำถามอะไรแล้วเราก็จะข้ามเรื่อยๆด้วยวันนี้นะครับเอ่อเรื่องปัญหาเรื่องยาต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่าคุณควรจะต้องถามกับหมอนะโดยเฉพาะคนที่ถามว่าจะกินยาตัวนี้ไปนานๆมีผลข้างเคียงอะไรไหมจะหยุดกินยาได้หรือเปล่าคำตอบคือคุณต้องถามคุณหมอที่รักษาคุณเสมอนะครับ อ่านหนังสือที่ไม่เคยอ่านมากี่รอบกว่าจะจำได้ก็แล้วแต่ว่ามันเป็นหนังสือเรื่องอะไรอะครับผมก็ไม่ได้จำได้ทั้งเรื่องนะครับเพราะบางเรื่องมันก็จำไม่ได้เหมือนกันอย่างอ่านการ์ตูนบางทีผมยังจำชื่อตัวเอกไม่ได้เลยจบเรื่องมาแล้วเอ๊ะตัวเอกมันชื่ออะไรไม่รู้เพราะเราไม่ได้สนใจเราสนใจแต่ตัวเนื้อหามันสนุกเท่านั้นเองนะครับกิน Statin 4เดือนช่วงเริ่มน้ำตาล102ตอนนี้123ล่าสุดหมอให้ Statin มาทานอีก3เดือนน้ำตาลจะเพิ่มขึ้นเป็นเบาหวานหรือเปล่าก็มีสิทธิ์ได้ครับแต่ไม่ว่าจะมีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์คุณต้องไม่ควบคุมอาหารที่คุณกินไม่ให้มันมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเกิดเบาหวานถูกไหมครับอืมตีแบดเสียชีวิตอายุ17ปีเองนั่นสินะออกกำลังกายแล้วเจ็บปวดส่วนที่ออกวันต่อมาคุณไปออกซ้ำถ้ามันไม่มากจนเกินไปคุณออกซ้ำได้แต่ถ้ามันมากก็อย่าไปซ้ำนะครับถ้าซ้ำแล้วบาดเจ็บขึ้นมานี่ก็อาจจะแย่ได้นะมันอาจจะทำให้เราเล่นไม่ได้อีกนานเลยนะครับมีวิธีจำชื่อยากๆเซลล์ต่างๆในร่างกายไหมพูดมันบ่อยๆครับมันจะจำได้เองถ้าพูดไม่ค่อยบ่อยมันจะจำไม่ค่อยได้ครับทำไมผู้ป่วย Severe Protein Urea ถึงจ่าย Prednisolone กับ Azathioprine กรณีนั้นเขาต้องสงสัยว่าเป็นพวก Nephrotic Syndrome ซึ่งเกิดจาก Autoimmune ครับ มันก็ต้องกินยาทั้งคู่ ถ้ากิน Prednisolone อย่างเดียวเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ไม่สามารถหยุด Prednisolone ได้นะฮะก็ต้องใช้ Azathioprine คู่ไปด้วยเม็ดเลือดขาว3,000กินได้ปกติมีความเสี่ยงเป็นอะไรบ้างเอ่อไม่ได้มีความเสี่ยงเป็นอะไร ถ้าคุณหมอเขาตรวจแล้วไม่ได้เจออะไรนะฮะเราก็ติดตามอาการเฉยๆเท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นคนอายุเยอะอาจจะต้องไปดูไขกระดูกว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะ บางคนขาด B12 ก็เป็นแบบนั้นได้ ถ้าไม่ตรวจ B12 ก็ไปตรวจซะนะฮะบางคนมันเป็นของมันอย่างนั้นนั่นแหละไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะถ้าเราตรวจทุกอย่างแล้วไม่เจออะไรมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับไปออกกำลังกายนอนพักผ่อนเพียงพอลดความเครียดทานอาหารในสมดุลไม่ใช้สิ่งที่มันจะเป็นอันตรายกับร่างกายแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมให้มันดีก็แล้วกันนะฮะอืม พ่นยาฆ่าหญ้าไกลโฟเสตบางทีก็มียาฆ่าแมลงสารพวกนี้ถ้าอยู่ในห่างประมาณกิโลหนึ่งยังได้กลิ่นยังมีผลอยู่กับเราอยู่ครับทำอะไรก็ไม่ได้นะอย่างดีคุณก็เอาได้แค่ยอมลงทุนซื้อพัดลมขนาดยักษ์น่ะเป่าลมจากบ้านคุณให้มันไปทางอื่นให้มันกระจายไปทางอื่นได้แค่นั้นเลยนอกนั้นทำอะไรไม่ได้เลยนะครับชอบผ่าตัดหรือเปล่าชอบเฉพาะบางอย่างเท่านั้นเองนะครับโรซี่ก็นอนอยู่ข้างหลังนี่แหละนะครับ กินเวย์มาปีหนึ่งแล้วจะส่งผลต่อตับระยะยาวหรือเปล่าเวย์โปรตีนไม่ได้ส่งผลต่อตับอะไรนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าเราไปได้ยินมาจากไหนบางคนไปได้ยินบอกว่าเอ้ยกินเวย์โปรตีนนานๆแล้วเดี๋ยวมันเป็นไขมันพอกตับเดี๋ยวมันเป็นอย่างงู้นอย่างงี้คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาไปเอาข้อมูลอะไรมานะครับมันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลยนะครับพ่อแม่เก่งยีนเด่นบางทียีนด้อยจะไปตกที่ลูกก็มีผลได้ครับแต่มันก็จะมีผลจากการเลี้ยงดูได้เหมือนกันนะครับโจเบนได้มีอาการยืนแข็งทื่อหลายวินาทีเกิดจากอะไรสมองเขาเรียบร้อยแล้วครับสมองไปแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็หนักใจอยู่นะอเมริกานี่คือเรากำลังมีการต่อสู้ระหว่างอ่าเรียกอะไรอะคนเลวที่มีกำลังเยอะกับคนดีที่มันอ่อนแออย่างงี้เลยทรัมป์เนี่ยผมมองว่าเลวจริงๆอะไม่ดีเลยนะครับไม่ดีเพี้ยนด้วยแล้วก็อ่ายังไงอะผิดทุกอย่างอะมันไม่มีอะไรถูกเลยอะแต่ว่าเขาดีตรงที่ว่าเขาไม่สนใจใครเขาพูดไปอย่างนั้นแหละนะครับเขาจะผิดเขาก็บอกว่าเขาไม่ผิดเลือกตั้งบอกว่าเขาโดนปล้นเลือกตั้งไปJanuary 6th บอกว่าตัวเองไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรแต่พอบอกให้ออกมาพูดเพื่อให้คนพวกนั้นหยุดก็ไม่ยอมทำมีแต่ปัญหาหลายๆอย่างเนี่ยของทรัมป์เนี่ยส่วนไบเดนนี่คือตัวเนื้อแท้ของไบเดนเนี่ยดีนะ
ดีเลยแหละไบเดนเนี่ยแต่ว่าไม่เก่งไม่เก่งแล้วก็ผลงานไม่ค่อยมีทีนี้พอสุขภาพแย่ลงมันก็แบบอ้าวจะให้มาบริหารประเทศมันก็ลำบากอยู่ตอนนี้ก็เลยเลือกระหว่างคุณอยากจะได้คนที่แบบเอ่อดีแต่ไม่เก่งแล้วก็ไม่พร้อมกับคนที่ไม่ดีแต่เก่งในด้านที่ผมไม่ดีมาบริหารประเทศคุณอยากจะได้ใครมาเพราะถ้าได้ทรัมป์มาก็เละแน่นอนรู้เลยว่ามันเกิดข้อเสียแน่ๆถ้าได้ไบเดนมาก็มีข้อเสียแน่ๆเลย เพราะว่าไบเดนเนี่ยคงอยู่ไม่ครบเทอมคงจะต้องหาคนอื่นมาแทนแน่นอนแล้วจากดีเบตที่ผ่านมาทุกคนก็เห็นชัดๆว่าเอ้ยเอ่อมันไม่ได้เนื้ออะไรเลยอะมันเหมือนเอาเด็ก2คนมาตีกันบนเวทีอะคุยอะไรกันก็ไม่รู้มันไม่ได้ประโยชน์เหมือนกับการดีเบตครั้งที่แล้วอะดีเบตครั้งก่อนของโอบามาอย่างเงี้ยช่วงโอบามาดีเบตอันนั้นยังฟังแล้วแบบอ๋อนโยบายมันเป็นแบบนั้นแบบนี้ยังเข้าใจอันนี้มันเหมือนเอาเด็ก2คนมาเถียงกันในเรื่องที่แบบไม่เกี่ยวอะไรกันเลยคนหนึ่งก็พูดเรื่องหนึ่งคนหนึ่งก็พูดเรื่องหนึ่งสรุปแล้วมันไม่ได้นโยบายว่าจะทำอะไรให้ประเทศนี้บ้างอะไม่ได้อะไรเลยนะฮะผมก็เลยปีนี้ผมก็เลยจะไม่เลือกนะฮะเพราะว่าผมไม่ได้ชอบสักคนเลยตอนนี้คือไปแล้วกะไม่เลือกเลยเอาแคนดิเดตใครก็ไม่รู้ที่มันโผล่มาคนที่3เลือกคนนั้นแล้วกันแล้วผมก็ไม่สนใจด้วยนะบางคนก็บอกว่าโอ๊ยทรัมป์ได้แน่นอนถ้าทรัมป์ได้แน่นอนคุณก็ควรจะกาให้ทรัมป์นะไม่เราไม่ได้อยากได้เขาเราจะกาเราไม่กาเขาได้ดีกว่าเรื่องเรานี่ใช่ไหมฮะ อืมอเมริกาก็แล้วแต่ละคนก็แก่ๆทั้งนั้นนะคุณรู้ไหมทรัมป์เนี่ยเขาไม่ได้หน้าตาแบบนั้นนะจริงๆนะเนี่ยเขาใช้เครื่อง tanning แล้วก็แต่งหน้ากับทำตัวผมใหม่ทั้งหมดเลยถ้าเกิดคุณไปเจอตอนเขาไม่มีแต่งหน้าไม่มีอะไรอยู่บนหัวเขานะแก่มากเลยไม่น่าเชื่อนะแก่จริงๆเลยนะฮะอืมแล้วก็คนรอบๆไบเดนก็ไม่ค่อยเจ๋งเท่าไหร่นะครับอย่าง Kamala Harris นี่ก็นิ่งไปแล้วถูกไหมไม่ค่อยได้ยินชื่อเขาอีกเลยลูกเขาHunter เนี่ยก็สร้างแต่ปัญหาให้เขาเรื่อยๆนะมันทำให้แคมเปญเขาไม่ดีไปหมดนะฮะทรัมป์นี่นาร์ซิสซิสหรือเปล่าก็ด้วยนะฮะฝังเข็มรักษาความเจ็บปวดมันสามารถรักษาได้นะฮะคิดว่ามันสามารถทำได้นะครับ Hemoglobin Hematocrit Red Blood Cell ต่ำกว่าปกติแล้วนะทุกครั้งที่ตรวจมีแนวโน้มลดลงเรื่อยๆมีข้อกังวลไหมครับมีครับมีความกังวลว่าต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นก่อนนะฮะทำไมโอบามาเป็นไม่ได้โอบามาเขาเป็นมา2เทอมแล้วครับที่อเมริกาเป็น2เทอมแล้วก็เป็นเทอมที่3ไม่ได้แล้วครับไม่เหมือนรัสเซียนะถ้าแบบปูตินเป็นทีนึงก็เป็นมากี่ปีก็ได้นะหรือที่จีนก็เป็นกี่ปีก็ได้ถูกไหมถ้าตราบใดที่ยังมีคนเลือกแต่ที่อเมริกาเนี่ยเกิน2เทอมไม่ได้นะฮะ กูรูที่ไทยบอกว่า World War 3มาแน่เพราะอเมริกาจะล้างหนี้ World War 3นี่มันจะมาในถ้าในรูปของระดับสงครามเต็มที่เนี่ยผมคิดว่ายังหรอกนะยังไม่น่าจะเกิดอะไรแบบนั้นขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นมาทุกคนเสียหมดนะไม่ว่าที่ไหนชนะที่นั่นมันก็เสียเหมือนกันนะครับมันจะทำอะไรไม่ได้เศรษฐกิจก็แย่หมดเลยแล้วก็ตอนนั้นคงจะมีโจรแบบมหาศาลคุณก็อยู่กันไม่รอดนะฮะจะทำที่ไหนก็ไม่ได้นะฮะ เคยคิดจะลงการเมืองไหมไม่เลยครับผมไม่ชอบการเมืองอย่างยิ่งเพราะว่าการเมืองเนี่ยต่อให้คุณดีแค่ไหนเขาก็ยังหาเรื่องที่ไม่ดีมาด่าคุณจนได้นะแล้วด่าคุณก็ไม่พอนะไปด่าถึงพ่อแม่คุณญาติวงศ์ตระกูลทุกอย่างโดนเช็คประวัติแล้วคนที่ไหนมันจะถูกทุกอย่างได้เขาเช็คเจอแบบนิดหนึ่งเนี้ยเขายังเอามาด่าคุณได้บางคนแบบอุ้ยสมัยก่อนคุณไม่ได้เกณฑ์ทหารใช่ไหมอ่าไม่ได้เกณฑ์ทหารโอ้ใบนี้มันลายเซ็นนี่มันผิดนี่ใครเขาจะไปรู้ว่าลายเซ็นมันผิดตั้งแต่แรกคนเซ็นมันไม่ใช่เขานี่ มันไม่มีใครจงใจจะปลอมใบนั่นหรอกมาแต่พอเขาเห็นว่าลายเซ็นมันไม่มีตรงนี้ลายเซ็นมันผิดเพี้ยนไปนิดนึงอุ้ยคุณจ้องใจจะปลอมใบนี่หว่าอะไรเงี้ยนะครับถูกไหมดังนั้นผมก็เลยไม่ค่อยชอบเรื่องของการเมืองเพราะว่ามันดูเละเทะยังไงก็ไม่รู้นะฮะก็จะไม่ชอบนะครับคนเก่งหายไปไหนหมดเหลือแต่ทรัมป์กับไบเดนไม่ทราบเหมือนกันฮะเข้าเครื่อง MRI ที่โรงพยาบาลมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อันนี้ไม่สามารถตอบได้คุณต้องลองโทรไปถามที่โรงพยาบาลดูว่าเขาใช้จ่ายเท่าไหร่นะฮะ presidential race สมัยโอบามากระแสโอบามากลบแคนดิเดตท่านอื่นมิดเลยไหมก็มันไม่ใช่กระแสมันคือความเก่งอะสมัยโอบามาอยู่เนี่ยเก่งประธานาธิบดีเนี่ยจะต้องเป็นคนที่พูดเก่งพูดแล้วก็มีคนคล้อยตามรวมทั้ง
มันมีหลักการจริงๆนะฮะอย่างเช่นสมัยโน้นอ่ะตั้งแต่คลินตันจนมาถึงเนี่ยนะฮะหรือถ้าคุณย้อนฟังประธานาธิบดีเก่าๆคนไหนก็ได้นะครับได้หมดทุกคนเลยนะเวลาที่คุณย้อนไปฟังสปีชเขาเนี่ยจะพูดดีพูดเข้าใจพูดแล้วโน้มน้าวแล้วก็เก่งนะครับมันจะไม่เหมือนล่าสุดที่แบบไบเดนกับทรัมป์มาตีกันเหมือนเด็กทะเลาะกันจริงๆเลยนะเหมือนคุณเอาเด็กสองคนมาแล้วแบบแย่งของเล่นกันคนหนึงบอกเอ้ยเขาแย่งผมก่อน เปล่าเขาแย่งเราก่อนให้เขาไปตีนี่ก่อนนั่นไม่ตีนั่นก่อนไปขโมยของเพื่อนไอ้นี่มันอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยมันเหมือนเด็กมาสู้กันอะแบบเฮ้ยเดี๋ยวเราฟังนโยบายประเทศเราไม่ได้ฟังเด็กสองคนทะเลาะกันแบบโอ้นะเราก็หนักใจเหมือนกันนะที่จะเป็นแบบนี้นะอืมความรู้เรื่องสมองน้อยฟอไม่รู้ว่าจะบอกอะไรได้ครับแต่มันเป็นโรคที่รักษาไม่ได้สมองน้อยฟอเนี่ยมันมักจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับทางพันธุกรรมแล้วเป็นแล้วเป็นเลยเป็นแล้วเสียชีวิตนะฮะแล้วเสียชีวิตแบบไม่ค่อยดีด้วยซ้ำไปนะฮะทำอะไรไม่ได้นะฮะปัจจุบันยังไม่มีวิธีในการรักษาอันนี้คือคร่าวที่สุดเลยนะครับแล้วมันไม่ได้มีเหตุผลเดียวที่ทำไมมันฝ่อด้วยนะครับมันมีหลายเหตุผลเหมือนกันนะฮะอินเดียนามันไม่ค่อยมีอะไรในเมืองนั้นนี่ครับถูกไหมฮะสมัยก่อนพ่อแม่ผมก็อยู่อินเดียนานะ มันเป็นเมืองที่แบบโล่งๆไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมฮะอืมนี่ผมอยากอยู่เมืองที่มันมีอะไรสักอย่างหน่อยนะครับฟิตเนสอเมริกาแพงหรือเปล่าแล้วแต่ที่นะครับบางที่ก็แพงบางที่ก็ถูกถ้าคุณไปอยู่พวก Planet Fitness พวกเนี้ยถูกแน่นอนนะฮะย้ายประเทศมาอยู่อเมริกายากหรือเปล่าในฐานะแพทย์ก็ถ้าเราทำงานมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับโปรตีนถั่วเหลืองกินแล้วทำให้มีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่ครับไม่มีปัญหาอะไร เล่นเวตหน้าอกส่วนนมมันเหมือนแหลมๆส่วนนั้นฮอร์โมนเพศหญิงมันก็เยอะขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นจากถั่วเหลืองนี่แหละครับเป็นเหตุผลอย่างอื่นข้าวยังไม่ได้กินครับผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วนะกินแต่เนื้อกับผักนะฮะสงครามคนแก่ใช่เลยครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งเร็วนิดหนึ่งอืม ถ้าอายุ38แล้วเพิ่งตรวจเจอว่าเป็น ankylosing spondylitis คนในครอบครัวไม่มีประวัติเป็น autoimmune disorder ถามว่าน่าจะมีสาเหตุจากอะไรได้บ้างโรคนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาสุขภาพนะมันเป็นเพราะว่ายีนผิดปกติตัวหนึ่งนะครับคือ HLA-B27นะมันเป็นตัวนี้นี่แหละแล้วพวกนี้เนี่ยคือถ้าอาการน้อยเราจะให้ยาแก้ปวดธรรมดาแต่ถ้าเกิดอาการมันเยอะเริ่มมีข้อติดอย่างเงี้ย เราจะต้องให้ยากดภูมิต้านทานเช่นกลุ่มซัลฟาซาลาซีนถ้ามันเป็นเยอะมากๆมากกว่านั้นอีกใช้ยาไม่หายก็ต้องเป็นยากลุ่มยาฉีดนะครับอืมหนักใจที่อเมริกาแถมมีแค่2ก็ว่างั้นเหมือนกันผมว่าคราวนี้นะถ้าให้ผมเดานะไบเดนแพ้นะครับทรัมป์ได้แน่นอนทีนี้ผมก็ต้องวางแผนแล้วถ้าทรัมป์ได้แล้วเนี่ยแล้วยังไงเพราะว่าคนเอเชียอย่างผมเนี่ยมีปัญหาแน่ๆอะไรสักอย่างหนึ่งอะอืม อย่างเช่นแบบเข้าทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะลำบากมากขึ้นนะมีการเหยียดเพิ่มมากขึ้นแน่นอนเพราะกระแส Asian Hate เนี่ยเยอะตอนทรัมป์มาถูกไหมตั้งแต่ตอนโควิดมาทรัมป์มาก็บอกว่าเนี่ยโอ้โควิดคือ China flu อย่างเงี้ยนะใช่ไหมบอกเลยโอ้เนี่ยเป็นโรค China flu เขาไม่เรียกโควิดนะเขาบอก China flu ตอนนั้นน่ะนะครับดังนั้นคนจีนก็จะแบบมาอยู่ประเทศอเมริกาลำบากใครที่หน้าตาเหมือนจีนอย่างเช่นข้าพเจ้าเงี้ยไปที่ไหนก็ต้องระวังนะฮะอืม แล้วที่นี่คือคุณต้องระวังอย่างหนึ่งนะบางทีคุณโดนทำร้ายร่างกายแล้วไปแจ้งตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้นะอาเป็นเอเชียคุณต้องระวังตัวเองให้ดีนะครับไปไหนมาไหนก็มองซ้ายมองขวาดีๆตรงไหนที่ไม่ควรไปก็อย่าไปนะครับถ้าไปก็ไปกับเพื่อนเยอะๆไปเป็นกลุ่มนะครับอย่าไปคนเดียวนะถ้าไปคนเดียวแล้วคุณโดนอะไรมาเนี่ยมีหลายทีแล้วไปแจ้งตำรวจเขาบอกว่ามันก็เป็นแบบนั้นแหละมันจับอะไรไม่ได้หรอกนะครับหลายทีที่คนเอเชียไปแจ้งตำรวจแล้วเป็นแบบนี้นะครับมันยังมีเรื่องของ discrimination อยู่ดังนั้นคุณต้องป้องกันตัวเองให้ดีนะครับ อืมตัดม้ามทำให้นิวโทรฟิลต่ำกว่าปกติหรือเปล่าไม่น่านะครับคิดยังไงกับ refugee policy ของทรัมป์เอ่บางอย่างก็ดีบางอย่างก็ไม่ดีนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราคือผมมองว่า
ทรัมป์เนี่ยเขาต้องการไม่ให้มี refugee เข้ามาในประเทศพูดง่ายๆนี่คือ bottom line ของเขาเลยอยากจะสร้างกำแพงไงไม่ให้คนแบบโอ๊ยมาจากเม็กซิโกไม่ต้องเข้ามาเลยมาแย่งงานบ้านฉันอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ชอบเรื่องพวกนี้นะครับซึ่งก็บางอย่างก็เห็นด้วยนะครับแต่ว่าบางอย่างมันก็เรื่องด้วยความเป็นมนุษยธรรมนะก็ลำบากอยู่นะแต่เขาบอกแล้วนี่บอกว่านี่ถ้าเขามาเป็น president ปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถหยุดสงครามยูเครนรัสเซียได้เลยแล้วก็หยุดเรื่องของฮามาสกับอิสราเอลได้ทันทีภายใน24ชั่วโมงอันนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคำว่าพังผืดหลังจากนวดแล้วมันสลายไปเป็นอะไรเอ่อมันไม่ได้สลายมันขาดครับเราฉีกให้มันขาดไปมันไม่ได้สลายไปไหนนะฮะสนใจในงานวิจัยด้านใดเป็นพิเศษเคยฟังเรื่องนั่งสมาธิเอ่อ อยากจะให้พูดเรื่องของสมาธิบ้าง ผมไม่ได้มีความสนใจด้านงานวิจัยอะไรเป็นพิเศษนะ ผมแค่ชอบอ่านมันเฉยๆแต่ให้ทำเองเนี่ยผมก็ขี้เกียจเหมือนกันเพราะว่ามันจะใช้เวลานานนะฮะสมาธิอืมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับสมาธิเรื่องไหนของสมาธินะครับเพราะว่าคือผมมองว่าสมาธิของเราเนี่ยมันมีเอาไว้ใช้ทำอะไรสักอย่างอย่างที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะมันไม่ใช่มีสมาธิแล้วเรานั่งอยู่ในสมาธิแล้วเอาไว้ทำแค่ให้จิตใจสงบแต่คนเราตราบใดก็แล้วแต่ที่ยังอยู่ในทางโลกอะมันต้องทำหน้าที่การงานอะถูกไหมเราจะไปนั่งสมาธิทั้งวันมันก็ไม่ได้อยู่ดีหน้าที่การงานของเราก็ไม่สำเร็จนะแต่ถ้าเราจะทำหน้าที่การงานของเราให้มันดีเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีความโฟกัสมีสมาธินะครับ ดังนั้นเราต้องสร้างมันขึ้นมาเราสร้างขึ้นมาได้หลายแบบบางคนก็บอกว่าสมาธิเราต้องนั่งสมาธิหรือเปล่านะไม่จำเป็นทำทุกอย่างต้องมีสมาธิอยู่แล้วเช่นเรากินข้าวก็ต้องกินข้าวด้วยความมีสมาธิใช่ไหมบางคนหลงลืมอะไรง่ายก็เพราะว่าตัวเองขาดสมาธิไม่ได้มีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำเดี๋ยวมันก็ลืมถูกไหมหรือถ้าเราอ่านหนังสือไปสักพักโอ้โหสมองมันไปไหนแล้วไม่รู้อันนี้แปลว่าสมาธิจิตใจเราไม่ได้จดจ่อกับสิ่งที่อ่านมันก็เลยทำให้เราจำไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีวิธีเข้าใจในเรื่องของการสร้างสมาธิถ้าสมาธิเรามันหลุดไปไหนเราก็ต้องรู้ก่อนว่ามันหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วเราต้องทำยังไงให้ดึงกลับมาให้ได้นะแต่การนั่งสมาธิมันก็ไม่ได้มีแค่ประโยชน์ในการเอามันมาใช้เท่านั้นแหละแต่มันสามารถทำให้สมองของเราเนี่ยเข้าไปสู่ในภาวะพักผ่อนได้นะครับเช่นถ้าเรานั่งสมาธิเรานิ่งมากๆเนี่ยคลื่นสมองของเราเนี่ยมันจะกลายไปเป็นคลื่นสมองแบบที่เจอในเวลาที่เราหลับลึกหรือคลื่นเดลต้านะครับ ปกติเวลาที่เราตื่นอยู่เนี่ยจะเป็นพวกโน่นคลื่นอัลฟาอะไรเงี้ยที่มันเป็นความถี่ที่แบบวุ่นวายหน่อยนะความถี่สูงมากๆนะครับแอมพลิจูดต่ำๆอย่างเงี้ยที่ยิกเหมือนเป็นเส้นพวกคล้ายๆรอยเลื่อยอย่างเงี้ยเล็กๆนะแต่พอเราหลับปุ๊บมันจะเป็นเวฟใหญ่ๆช้าๆอย่างเงี้ยนะเรียกว่าเดลต้าเวฟซึ่งถ้าพระทิเบตเนี่ยเขานั่งสมาธิจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยเคยมีคนไปทดสอบเขาว่าเจอคลื่นสมองแบบเดลต้าเยอะนะครับการที่คนเรามีคลื่นสมองแบบเดลต้าเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราเหมือนกับได้รับการพักผ่อนอยู่ตลอดเวลาอ่าซึ่งถ้าเราพักผ่อนดีๆเนี่ยมันก็มีผลดีทั้งหมดเลยคือเราก็จะอายุดูไม่ค่อยแก่นะครับโรคประจำตัวโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะลดลงความเครียดเราก็จะหายไปภูมิต้านทานเรามันก็จะดีขึ้นคือทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถทำให้จิตใจของเราสงบได้แบบนั้นนะฮะนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้สมาธิในการพักผ่อนแล้วก็ใช้สมาธิในการเอาไปทำอะไรสักอย่างนะฮะก็สามารถทำได้นะครับ อเมริกาโฮมเลสเยอะเหมือนกันนะฮะสายสุขภาพคีโตตีกับไฮคาร์บสับสนมีหมอทั้งสองฝั่งเลยผมฝั่งที่ไม่สนับสนุนใครสักคนนะครับสนับสนุนแค่การที่เราทานทุกอย่างให้มันสมดุลนะสมดุลคือคีย์เสมอไม่มีการที่กินคีโตกินไอพิเศษกินคาร์นิวอร์ไดเอทกินอะไรอะพาลิโอไดเอทแอดกิน พวกนี้กินได้ระยะสั้นมันจะดีถ้าคุณกินไปยาวๆไม่มีอะไรดีทั้งสิ้นนะครับคนเราเกิดมาไม่ได้ให้เพื่อกินของพวกนั้นอย่างเดียวนะฮะ Rejuvenating DNA Red Gems ของอาจารย์แพทย์ที่จุฬาลวงโลกมันไม่ได้ลวงโลกหรอกครับแต่ว่ามันยังทำไม่สำเร็จนะฮะปัจจุบันมันยังทำไม่สำเร็จมันเป็นยาฉีดนะไม่ใช่ยากินนะเป็นยาฉีดแล้วก็ต้องรอการทดลองอีกหลายอย่างเลยกว่ามันจะถึงเอาออกมาใช้ได้นะครับ ทำไมลูกชายเช็ค G6PD เจอตอนแรกเกิดแล้วตอน2ขวบพอมาเช็คตอน28ปีถึงไม่เจออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะอาจจะมีการผิดพลาดตอนการเช็คอะไรสักอย่างก็ได้นะครับหรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นน้อย
G6PD เนี่ยเราต้องตรวจตอนที่เม็ดเลือดแดงมันยังไม่แตกนะเพราะว่าถ้าคุณไปตรวจตอนที่มีการแตกของเม็ดเลือดแดงเยอะๆเช่นตอนที่เป็น G6PD crisis เช่นซีดมากมานอนที่โรงพยาบาลน่ะตอนนั้นมีอาการซีดเยอะแล้วเนี่ยถ้าไปตรวจตอนนั้นเนี่ย G6PD ปกติได้เหตุผลเพราะว่าเวลาที่เม็ดเลือดแดงมันแตกแล้วเนี่ยมันจะสร้างเม็ดเลือดแดงตัวเด็กๆออกมาเยอะแยะเพราะว่ามันต้องรีบดันเม็ดเลือดแดงเล็กๆน้อยๆเนี่ยออกมาให้หมดนะครับไอ้เม็ดเลือดแดงตัวเด็กเนี่ยมันจะยังมีฮอร์โมนมีเอนไซม์ G6PD อยู่ในตัวมันปกติดังนั้นถ้ามันสร้างเม็ดเลือดแดงตัวเล็กออกมานะครับมันก็ยังมีเอนไซม์ปกติเราไปตรวจตอนนั้นมันก็ปกติดังนั้นการตรวจ G6PD เนี่ยต้องตรวจตอนที่คนไข้เนี่ยปกติทุกอย่างไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรไม่ได้ซีดไม่ได้มีภาวะฉี่ออกมาแล้วมันสีเหมือนน้ำล้างเนื้อหรืออะไรพวกนี้ต้องปกติทุกอย่างแล้วไปตรวจถ้าตรวจแล้วมันไม่เป็นมันคือไม่เป็นซึ่งถ้าถามผมเชื่อการตรวจตอนเด็กมากกว่านะเพราะว่าตรวจตั้ง2 ครั้งเนี่ยแล้วก็ตอนนั้นคงไม่ได้มีปัญหาอะไรทางร่างกายนะครับอืม พยาบาลที่อเมริกาขาดแคลนไหมครับก็ขาดแคลนนะครับคลื่นไหนก็จูนได้ยกเว้นคลื่นพลังบนจูนไม่ได้จริงๆก็เนาะคุณอาจจะต้องมีอาการคัดจมูกก่อนคุณอาจจะจูนได้ก็ได้นะฮะเกิดเลือด460,000ธรรมดาไม่ได้มีปัญหาอะไรพบรูปร่างเม็ดเลือดแดงผิดปกติเล็กน้อยไม่ทราบเหมือนกันว่าเกิดจากอะไรครับต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจสิครับนะเม็ดเลือดแดงรูปร่างผิดปกติมันผิดปกติเป็นรูปร่างไหนล่ะฮะถูกไหมเหมือนถ้าผมบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณรูปร่างผิดปกติ ผมบอกคุณแค่นี้คุณจะรู้ไหมว่าตัวคุณเองเป็นอะไรถูกไหมไม่รู้มันต้องบรรยายเพิ่มเติมเช่นผิดปกติเพราะว่าคุณอ้วนผิดปกติเพราะว่าคุณผอมผิดปกติเพราะว่าเข่าคุณผิดรูปไปผิดปกติเพราะว่าหลังโกงอาใช่ไหมมันต้องชี้ชัดว่าผิดปกติอะไรถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าไม่บอกว่าการผิดปกติอะไรเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะครับในกรณีนี้ก็คือจะต้องถามคุณหมอที่เขาตรวจเรานั่นแหละถึงจะดีที่สุดนะครับ กินอาหารเอสโตรเจนสูงกระตุ้นเนื้องอกที่มดลูกไม่ยุบลงหรือเปล่าไม่ครับอาหารเนี่ยมันไม่ค่อยได้ส่งผลทำให้เอสโตรเจนมันเกินได้ขนาดนั้นหรอกนะครับ HDL เกิน100มีผลเสียบ้างหรือเปล่ามันมักจะมีได้ถ้าเกิดมันเกิน120แต่ทำอะไรกับมันไม่ได้ครับไม่มีวิธีแก้ไขไม่มีวิธีรักษาอะไรดังนั้นถ้ามันสูงเนี่ยผมจะบอกว่าคุณอย่าไปยุ่งกับมันเลยปล่อยไว้งั้นแหละมันทำอะไรไม่ได้เครียดเปล่าๆถ้าคุณจะไปยุ่งกับมันนะครับ Anal Fistula ห้ามทานอะไรบ้างห้ามทานอะไรก็ได้ที่มันแสบตูดเวลาที่เราอึครับเพราะว่ามันจะมีปัญหาได้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณกินเข้าไปแล้วท้องผูกอะเนี่ยมันก็จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาพวกนี้ขึ้นมาได้นะฮะอืมเอ่อันนี้อะไรมะเร็งอะไรที่เจอบ่อยก็มะเร็งเต้านมใช่ไหมมะเร็งเต้านมมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งปอดมะเร็งอืมมะเร็งลำไส้ใหญ่กับทวารหนักพวกนี้เจอบ่อยนะครับ นั่งแล้วยกขาสักพักขาจะเหมือนเหน็บกินเกิดจากอะไรไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขาดวิตามินครับเกิดจากการที่เส้นประสาทที่ขามันโดนทับครับเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาสักอย่างเนี่ยอย่างที่ผมเน้นย้ำเสมออย่าไปคิดว่าขาดสารอาหารอะไรครับให้ไปคิดว่าเราทำอะไรมาก่อนดีกว่าเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโลกเราปัจจุบันเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่กินอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งเฉพาะนะมันไม่มีทางขาดสารอาหารได้เลยครับไม่มีทางขาดวิตามินอะไรได้เลยด้วยนะฮะอืม ชอบนอนหลับไป5 ชั่วโมงแล้วอยู่ๆก็ตื่นเองแต่ประมาณ10 นาทีก็หลับต่อได้อีกแบบนี้กระทบกับการนอนหลับหรือเปล่าส่งผลเสียต่อร่างกายไหมถ้าเกิดคุณตื่นขึ้นมาแล้วคุณสบายไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ได้กระทบนะครับแบตจะหมดอุปสรรคอีกก็ไม่ต้องอะไรมากจริงๆไม่ต้องบ่นกับตัวเองก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องพิมพ์มาที่นี่ก็ได้นะครับ 4th of July หยุดพักผ่อนอ่าก็หยุดครับขอบคุณคุณกมลพานะครับที่สนับสนุนมานะครับ จริงถ้าเกิดว่าสนับสนุนผมมาเนี่ยก็ถามคำถามได้นะเพราะผมเห็นคำถามก่อนเลยนะครับถ้าเป็นของคนอื่นเนี่ยถ้าไม่ได้สนับสนุนมาผมก็จะอ่านข้ามๆไปบ้างหรือว่าเราเห็นบ้างอะไรเงี้ยก็จะตอบแล้วแต่นะฮะ Xylem Husk
ผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วเหมือนกันนะครับต้องลองย้อนกลับไปฟังแต่ละรอบดูนะแต่เอาง่ายๆมันคือไฟเบอร์ธรรมดานี่แหละแล้วมันก็สามารถที่จะดูดน้ำมาไว้กับตัวเองได้ทำให้เราอุจจาระออกมาเป็นก้อนขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มันสามารถทำให้เราอิ่มง่ายนะฮะข้อเสียของมันคือถ้าเกิดคุณไม่กินน้ำไม่เพียงพอมันจะกลายเป็นท้องผูกแทนนะฮะแล้วถ้าเกิดคนไหนที่กินวิตามินอาหารเสริมอะไรเข้าไปพร้อมไซเลียมฮัสเนี่ยคุณก็จะอดกินวิตามินพวกนั้นเพราะว่ามันจะโดนไซเลียมฮัสเนี่ยดูดไปหมดเลยนะฮะ คุณก็ได้อย่างหนึ่งคุณจะได้อุจจาระที่มีราคาแพงมากถ้าเกิดว่าวิตามินของคุณราคาแพงคุณกินเข้าไปเท่าไหร่พร้อมไซเลียมฮัสมันก็ออกมาเท่านั้นนะครับวันนี้นอน4 ทุ่มพรุ่งนี้นอนเที่ยงคืนไม่ดีใช่ไหมครับใช่ครับฟันคุดทำให้เป็นมะเร็งจริงหรือเปล่าอันนี้ต้องถามหมอฟันแล้วล่ะครับนะแต่ไม่น่าได้นะฮะไม่น่าเกี่ยวกันกินยาถ่ายทุกวันมีผลเสียในอนาคตเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอืม มันก็อาจจะมีปัญหากับยาถ่ายในบางคนได้เนาะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะยาถ่ายบางคนกินนานๆแล้วลำไส้มันอาจจะมีลักษณะเป็นสีดำๆเราเรียกว่า melanosis coli แต่มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะฮะแล้วก็บางคนกินแล้วมีอาการนิ้วปุ้มได้โดยเฉพาะคนแก่ที่กินมันนานนะฮะแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกันนะฮะ ปานิ้วชาบ่อยๆจะเกิดอาการปวดเรื้อรังได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวข้องกันครับชากับปวดเป็นคนละอย่างกันแต่เหตุผลที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นก็ต้องไปลองตรวจดูนะครับเฮอริเคนใหญ่ยักษ์จะมาน่ากลัวไหมน่ากลัวสิครับเฮอริเคนเราต้องอย่าไปอยู่กับมันนะคือมันอาจจะพัดบ้านคุณหายไปเลยก็ได้หรือน้ำท่วมบ้านก็ได้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในที่ที่มีเฮอริเคนหรือมีทอร์นาโดเนี่ยก็ต้องรู้ทางหนีทีไล่ไว้ให้ดีนะครับ พูดภาษาจีนแต้จิ๋วได้หรือเปล่าเอ่อไม่ได้นะผมก็คุณพ่อแม่เนี่ยพูดได้แต่ผมอะจำภาษาจีนแต้จิ๋วเป็นประโยคเลยไม่ได้นะครับจำได้เป็นคำๆนะครับเช่นเจียะปึ่งแปลว่ากินข้าวมักเสียบแปลว่าง่วงนอนอะไรเงี้ยคือถ้าจำยาวๆเนี่ยไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีอ่ามีคำด่าเนี่ยอาจจะพอรู้อยู่เช่นผูบ่อเก๋าเจ้งอย่างเงี้ยนะใช่ไหมอันเนี้ยเราจะรู้นะครับแต่ถ้าแบบยาวๆเป็นประโยคที่ดีๆเหมือนที่คนเขาควรจะพูดกันเนี่ยยังไม่รู้เหมือนกันนะครับอืมวันนี้สั่งซื้อ Hinoki มาแล้วลองมาดูซิว่ามันหอมหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็นที่ยี่ห้อหรือเปล่าแต่ของผมมันหอมมากเลยอย่าง Rosie เนี่ยนอนอยู่แล้วอยู่ตรงเนี้ยอ้าวแย่งหมอนเราไปแล้วนอนเป็นตัวบุ้งเลย Rosie Rosie ตื่นแล้วเขานอนเป็นตัวบุ้งอยู่ตรงนี้นะเริ่มเก็บเงินเกษียณตั้งแต่23แต่เพื่อนที่ทำงานก็ดีนะครับเก็บเงินไปเลยนะฮะนอกจากเข้ายิมไปแฮงเอาท์อะไรบ้างดื่มอะไรไปชิลที่ไหนอเมริกาเอ่อจริงๆเนี่ยผมชอบใช้ชีวิตคนเดียวมากเลยนะสมัยตอนที่ผมอยู่เรียน Residency อยู่ที่เนี่ยมันจะมีวันที่ผมไม่ต้องทำงานเช่นแบบลงเวรมาแล้วเราว่างเนี่ยผมจะไปที่อ่าร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วจะยอมเสียตังค์เยอะหน่อยสั่งซูชิแล้วก็หรือไม่ก็ปลาดิบชนิดที่มันใหญ่ที่สุดที่มันมีอะแล้วก็กินสาเกซึ่งผมกินเยอะด้วยถ้าเกิดกินคนเดียวนะถ้ากินกับคนอื่นนี่จะไม่ค่อยชอบเท่าไรเพราะว่ามันจะแย่งเรากินเราจะแบบรู้สึกรำคาญอะมันทำไมต้องมาแย่งเรากินเองก็ได้ครับอ่าแล้วสาเกอันเนี้ยผมหาที่ไหนไม่ได้อีกเลยนะครับมันหาได้ที่เดียวตั้งแต่อยู่อเมริกามันมีอยู่ร้านเดียวเลยที่มีคือที่ Philly Philadelphia จำชื่อร้านไม่ได้แล้วเหมือนกันแต่เป็นสาเกชื่อ Tosetsuka นะครับเขาบรรยายไว้ว่าสาเก Tosetsuka เนี่ยเอาไว้ดื่มตอนหน้าหนาวเวลาที่หิมะมันโปรยๆลงมานะครับเพราะว่าตัวคนที่ทำไอ้สาเกชนิดนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากฤดูหิมะนะฮะ เราก็แบบเจ๋งเว้ยตอนนั้นเขาโฆษณาเราดีมากแล้วเราก็ลงเวรมาใหม่ๆเราก็อยากจะกินอะไรพวกนี้เราก็กินนะครับแล้วมันดีมากตรงที่ว่าเอ่อตอนนั้นก็ไม่คิดว่าตัวเองกินหมดเหมือนกันเพราะกินเข้าไปแล้วก็รู้สึกเมาแล้วก็มันร้อนนะครับแต่ตอนนั้นมันเป็นหน้าหนาวพอดีก็เหมาะกับตัวที่กิน Totsuka ออกมาปุ๊บเนี่ยอากาศติดลบหนาวมากเลยแต่ว่า
พอเรากินสาเกมาเมาๆมันเจออากาศเย็นๆอีกมันก็สบายมันไม่ได้รู้สึกว่าเราเมาอะไรเงี้ยอืมก็เลยเดินอยู่ข้างนอกแป๊บนึงเดินชมนกชมไม้ชมสวนจนกระทั่งเออมันเป็นปกติแล้วก็กลับบ้านนอนเพราะถ้ากลับบ้านตอนนั้นน่าสงสัยได้หลับยาวแน่นอนนะฮะสาเกเวลาเสิร์ฟต้องอุ่นให้ร้อนไม่จำเป็นนะฮะสาเกตัวที่ผมกินก็จะเป็นตัวโทเซสึกะเนี่ยเป็นสาเกเย็นนะฮะไม่ใช่สาเกร้อนฟังคุณเด็กที่อุบลสงสารอนาคตของชาติเอ่อไม่รู้เหมือนกันนะมันก็มีอะไรแปลกๆหลายอย่างนะครับ กับเงินเกษียณตั้งแต่อายุ23พี่ที่ทำงานบอกว่าจะเก็บไปทำไมโอ้เก็บละดีแล้วนะครับเรามีเงินไว้เยอะดีกว่าเราไม่มีเงินนะครับเราประมาณการใช้จ่ายของตัวเองก็ดีกว่าการไม่ประมาทนะครับ When chronic dry eye using lubricant daily still dry and pressure huh what's that Hexamine มันแปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน ผมเคยทำเรื่องตาแห้งไปแล้วนะครับต้องไปดูมันมีวิธีในการแก้ไขอย่างเช่นถ้าคนไหนที่เป็นต่อมไขมันที่ตามันอุดตันที่เราเรียกว่าmeibomian gland dysfunction พวกนี้เนี่ยการที่เราประคบอุ่นนะครับแล้วก็นวดตรงบริเวณตาก็จะช่วยได้ซึ่งผมสอนวิธีในการนวดไปแล้วนะอย่าไปนวดผิดนะถ้านวดผิดมันจะเกิดมีปัญหาได้นะครับแล้ววิธีการนวดก็ทำให้ดูในนั้นไปแล้วนะครับ Hypertonic Saline ใช้พ่นละอองล้างจมูกดีกว่าเซรินได้จริงหรือเปล่าถ้าคุณมีเมือกที่เหนียวมากๆที่เซรินเอาไม่ออกเนี่ยใช้ตัวนั้นก็จะดีนะครับแต่ว่ามันจะระคายเคืองกว่า normal เซรินนะบอกไว้ก่อนแฮงเอาท์ที่อื่นที่ชอบไปก็คือผมชอบไปเดินห้างนะครับถ้าเป็นห้างที่แบบดีๆไปเลยมีของอะไรเยอะๆเนี่ยชอบมากเลยชอบไปเดินคือการแฮงเอาท์ของตัวเองอีกอย่างที่ชอบก็คือไปตามธรรมชาติไปนั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ที่มันเงียบๆมีต้นไม้เยอะๆนะฮะมีเสียงน้ำไหลมีภูเขาหรืออะไรพวกเนี้ยนะฮะอันนั้นก็จะชอบนะครับที่แฮงเอาท์แต่ถ้าแบบไปฟังเพลงเสียงดังๆอันนี้เกลียดมากเลยไม่ชอบนะถ้าเกิดว่าใครชวนไปผับไปบาร์ไปอะไรเงี้ยเราจะแบบ น่ารำคาญไปฟังทำไมหูแล้วอยู่กับเพื่อนก็ต้องตะโกนคุยกันก็แบบก็จะไม่ชอบบรรยากาศพวกนั้นถ้าฟังก็ฟังเพลงเงียบๆก็ได้โอเคนะครับโคชิโนะโทเซสึกะหลายรสชาติเลยจำได้ไหมว่าดื่มรสชาติอะไรจำไม่ได้เหมือนกันครับวิ่งเทรลหรือเปล่าไม่ค่อยวิ่งครับเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมันไม่มีเทรลอะไรที่มันน่าวิ่งสมัยก่อนตอนผมเป็นFellow อยู่ก็วิ่งเพราะว่าหลังอะพาร์ตเมนต์มันมีเทรลภูเขาติดอะพาร์ตเมนต์เลยดีมากเลยนะครับเราเดินออกมาจากอะพาร์ตเมนต์ก็ถึงเทรลเลยแล้วก็วิ่งตรงนั้นแหละนะฮะมีเทรลแบบขึ้นวิ่งขึ้นภูเขาลงห้วยมีวิ่งไปข้างแม่น้ำอะไรเงี้ยสนุกมากนะครับแล้วก็วิ่งบ่อยเหมือนกันแต่พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บมันไม่ค่อยมีเทรลที่แบบเราชอบนะเราก็ไม่วิ่งนะครับอาหารญี่ปุ่นมีเบียร์ซัปโปโรเบียร์ญี่ปุ่นเคยดื่มดื่มครับ ซัปโปโรกับอาซาฮิผมก็ดื่มเป็นไปเปลี่ยนมานะบางทีก็กินบ้างไม่กินบ้างนะทำไมรู้จักคำเดียวกันเลยนั่นสิอ่เชื่อมจิตข้ามทวีปอาจจะเป็นไปก็ได้นะฮะสอบแพทย์ติดปีนี้อยากแนะนำการเตรียมหนังสืออ่านก่อนไปเรียนได้หรือเปล่าปีแรกเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่เรียนในด้านการแพทย์เท่าไหร่หรอกครับมันจะไปหนักเอาตอนปีที่2นี่แหละแล้วถ้าเกิดคนไหนที่พยายามจะอ่านหนังสือไปก่อนผมบอกเลยว่ายาก แต่ว่าไม่ใช่ทำไม่ได้นะมันยากเพราะว่ามันจะเข้าใจยากมากเลยเนื่องจากมันเป็นเหมือนภาษาต่างดาวที่เราไม่เคยเรียนมาก่อนแล้วมันต้องเรียนอัดเข้าไปเหมือนถ้าเกิดว่าคุณไปเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่เป็นภาษาจีนแบบอัดนะฮะเช่นคุณเรียนวันนี้แล้ววันศุกร์คุณสอบเลยแต่คุณต้องจำให้ได้ทั้งหมดอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้นแล้วจะเป็นอย่างเงี้ยไปตลอดการเรียนด้วยคุณจะรู้สึกมันเครียดขนาดนี้นะฮะแต่มันสามารถทำได้วิธีในการอ่านหนังสือของผมเนี่ยคือข้อแรกนะ อยากจะให้มองเป้าหมายให้แจ่มชัดเวลาที่เข้าไปเรียนแพทย์จำว่าเรามาเรียนเนี่ยเรียนทำไมเพราะว่าคุณเรียนไปสักพักเดี๋ยวมันจะมีช่วงเวลาหนึ่งซึ่งท้อแล้วไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำไมรู้สึกว่าทำไมเรายิ่งเรียนยิ่งไม่เก่งยิ่งเรียนยิ่งโดนอาจารย์ด่าว่าไม่รู้แหละว่าเราโง่ทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยเราแบบสุดยอดของชั้นเรียนเราโคตรเก่งเลยใช่ไหมเก่งมาตลอดทำไมถึงนี่มาโดนด่าได้ทำไมเราถึงได้ B ครั้งแรกในชีวิตทำไมบางคนถึงได้ C ซะด้วยซ้ำไปแล้วแบบโอ๊ยแย่แล้ว
แต่อย่าให้มองตรงนั้นให้มองที่เป้าหมายของเราให้ชัดเจนถ้าเป้าหมายเราชัดเจนตลอดเวลานะครับมันจะทำให้เราผ่านไปได้ทุกอย่างทีนี้เวลาอ่านหนังสือลองใช้ Pomodoro เทคนิคดูคุณอ่านไป20นาทีคุณพัก5นาที20นาทีพัก5นาทีมันจะทำให้คุณอ่านได้ต่อเนื่องยาวๆนะครับแล้วเวลาที่เราอ่านเนี่ยผมเคยสอนวิธีในการอ่านไปแล้วว่าอ่านยังไงให้คุณจำได้ดีนะครับให้เริ่มจากคำถามก่อนคำถามหรือข้อสอบเก่าก็ได้เพราะว่าสิ่งนั้นมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทำให้คุณรู้ว่ามันจะต้องอ่านอะไรกันแน่นะครับเริ่มจากอันนั้นก่อนแล้วก็ถอยมาอ่านตัว text ที่มันเป็นหนังสือจริงๆเริ่มจากสารบัญพยายามเชื่อมโยงสารบัญต่างๆให้มันเป็นเรื่องราวต่างๆให้ได้แล้วหลังจากนั้นถึงค่อยอ่านเข้าไปในตัวเนื้อหาตัวเนื้อหาก็ไม่ใช่อ่านยาวๆด่าไปเลยนะให้อ่านประโยคแรกกับประโยคสุดท้ายของแต่ละย่อหน้าก่อนทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆคุณก็เหมือนกับการที่เราเขียนแผนที่ตอนแรกอาจจะมีถนนมีสุขุมวิทพระราม4แค่นี้นะครับเรารู้จักแค่2เส้นก็เหมือนเรารู้จักสารบัญแต่พอเราเก่งขึ้นมีอโศกมีทองหล่อมีอะไรโผล่ขึ้นมาเราเริ่มขีดเส้นแล้วมันมีไอ้พวกนี้เยอะขึ้นมาตอนหลังพอเราเก่งขึ้นอีกเราก็อาจจะบอกตรงนี้มี Emporium ตรงนี้มีพารากอนตรงนี้มีห้างโน้นห้างนี้อยู่นะครับเติมรายละเอียดเข้าไปทีละเล็กทีละน้อยการอ่านหนังสือก็ต้องเป็นแบบนั้นตอนแรกรู้สารบัญก่อนดูหัวข้อย่อยเข้าไปดูหัวข้อย่อยก็คือดูตามพารากราฟต่างๆอ่านประโยคแรกเหมือนก็เป็นประโยคที่เปิดพารากราฟนั้นแล้วก็ประโยคสุดท้ายของพารากราฟเป็นการปิดพารากราฟเป็นการสรุปพารากราฟนั้นทำให้เราเข้าใจทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นแล้วไอ้การที่เราอ่านข้อสอบเก่าหรือคำถามของบทนั้นก่อนมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราไปเมืองหนึ่งเราต้องการรู้เรื่องแผนที่ของเมืองนั้นเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรในเมืองนั้นที่มันดังเหมือนคุณอยากไปเที่ยวอย่างมาเที่ยวบอสตันอย่างเงี้ยคุณคงไม่ทราบหรอกว่าแผนที่ของบอสตันหน้าตาเป็นยังไงสิ่งที่คุณจะต้องทราบก็คือดูข้อสอบเก่าก่อนเฮ้ยคนไปบอสตันเที่ยวที่ไหนวะเนี่ยไปบอสตันคอมมอนใช่ไหมไปนิวบรีสตรีทเออไป Prudential Center ใช่ไหมพวกเนี้ยนะครับไป Freedom Trail มันต้องดูข้อสอบเก่าก่อนว่าคนไปไหนกันมาใช่ไหมพอเรารู้ปุ๊บเราไอ้พวกนี้สำคัญพอสำคัญเสร็จปุ๊บเราทำไงเรามาดูซิว่ามันอยู่ตรงไหนมีโปรแกรมอะไรบ้างเจาะรายละเอียดออกไปเวลาหนังสือทางการแพทย์ให้ทำแบบนี้นะครับแล้วมันจะดีเองนะการเป็น UCS Citizen ได้ผลประโยชน์อะไรเพิ่มเติมไหมครับได้เพิ่มตรงที่ไม่ต้องขอวีซ่าไงครับนั่นเป็นอันดับแรกเลยนะฮะอืม เชื่อเรื่องมิติอื่นหรือมัลติเวิร์สหรือเปล่ามันมีแน่ๆอยู่แล้วล่ะครับไม่ต้องเชื่อก็ได้นะมันมีอยู่แล้วแต่ว่าพิสูจน์ไม่ได้ฮะอาจจะพิสูจน์ได้ด้วยการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นเองแต่ว่าผมก็ไม่เก่งขนาดทำแบบนั้นได้นะแม่ติดเชื้อ Pseudomonas aeruginosa อันนี้ต้องฟังตามที่คุณหมอเขาแนะนำนะว่าจะรักษายังไงมันไม่ได้รักษาแล้วมันหายง่ายนะครับเชื้อตัวนี้มักจะเป็นแล้วเป็นอีกได้นะฮะจุดที่คนชอบเที่ยวเราจะเก่งก็ดีเราก็ไปเที่ยวให้มันควรจะเที่ยว หูดที่นิ้วโป้งได้ยินว่ามาจากเชื้อ HPV มีโอกาสเป็นมะเร็งเกี่ยวกับมดลูกหรือเปล่าไม่น่านะฮะแต่มดลูกก็ต้องไปตรวจดูซิว่าคุณมี HPV อะไรบ้าง HPV ที่ทำให้เกิดหูดกับ HPV ที่ทำให้เกิดมะเร็งมันไม่ใช่ HPV ตัวเดียวกันนะครับมันเป็นคนละตัวนะฉี่เป็นฟองเป็นอาการเริ่มต้นของโรคเบาหวานได้หรือเปล่าไม่ครับมักจะเป็นปัญหาของโรคไตซะมากกว่าซึ่งผมเคยทำคลิปเรื่องฉี่เป็นฟองไปแล้วต้องลองไปดูเอาเองนะฮะประกันสุขภาพที่อเมริกาตกปีละเท่าไหร่นี่ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ Citizen Apply ได้จากอะไรบ้าง คุณต้องได้ Green Card ก่อนเลยนะครับแล้วรู้สึกว่า Green Card ต้องอยู่นานเท่าไหร่สักอย่างหนึ่งถึงจะขอเป็น Citizen ได้นะครับ10 ปีมั้งหรืออะไรเนี่ยแหละนะลมพิษเรื้อรังมีโอกาสหายขาดหรือเปล่ามีครับแต่แค่ไหนตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าบางทีมันเกิดขึ้นของมันเองหรือบางทีมันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณมีโรคภูมิต่อต้านตัวเองบางอย่างซ่อนอยู่แล้วรักษาไม่ได้นะครับหรือบางทีมันเกี่ยวข้องกับตัวกระตุ้นซึ่งคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้พวกนี้ก็จะไม่หายขาดนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันมีตัวกระตุ้นชัดเจนแล้วคุณหลีกเลี่ยงมันได้มันก็มีโอกาสหายขาดได้เช่นกันนะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้ถ้าเราหาแล้วไม่เจอต้องไปเจอคุณหมอทางด้านโรคภูมิแพ้นะฮะว่าเขามีอะไรที่แนะนำหรือเปล่านะฮะ ไปไฮกิ้งที่ภูเขาสวยๆสนุกดีใช่นะฮะอืมไต
ตาแห้งเซิร์ชคำว่าตาแห้งแก้ไขด้วยตัวเองตามด้วยชื่อผมนั่นแหละเดี๋ยวก็เจอนะครับญาติได้แล้วเกิดที่อเมริกาถ้าเกิดที่นี่ก็ต้องได้อยู่แล้วนะฮะลูกสาวทานยากดภูมิมีหูดขึ้นตามแขนกับหน้าจะหายได้หรือเปล่าเคยทำเลเซอร์ให้ขึ้นก็ขึ้นมาอีกมักจะไม่หายครับเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ต้องใช้ยากดภูมิต้านทานอยู่แล้วหูดมันเกิดจากไวรัสเนี่ยมันไม่หายนะฮะแต่ถ้าหูดเกิดจากอย่างอื่นเนี่ยก็ต้องไปหาสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะฮะกินโซเดียมเยอะแก้ด้วยการกินน้ำเยอะๆจริงหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนที่ไม่มีโรคไตไม่มีโรคตับไม่มีโรคหัวใจคุณจะทำอย่างนั้นก็ได้ครับแต่คุณจะต้องไปเบิร์นออกด้วยไม่เช่นนั้นมันก็มีปัญหาแต่ถ้าเกิดคุณเป็นโรคตับโรคไตโรคหัวใจแล้วคุณกินเกลือเข้าไปเยอะกินน้ำตามเข้าไปเยอะคุณจะมีโอกาสน้ำท่วมปอดได้ครับโรคกระเพาะเมื่อเป็นมีโอกาสหายขาดไหมครับมีครับแต่ต้องไปหาวิธีเอาเองนะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะฮะคิดยังไงกับโรคร้อนเมื่อไหร่เราจะอยู่ไม่ได้เพราะว่ามลพิษไม่ใช่โรคเขาเรียกว่าโลกร้อนนะครับไม่ใช่โรคร้อนเมื่อไหร่คนจะอยู่ไม่ได้คนเราอยู่ได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้แล้วเราก็มีแอร์ให้ใช้นะฮะเคยไปเที่ยวออสเตรเลียไหมเคยครับตอนเด็กๆนะครับไปเมลเบิร์นไปแคนเบอร์รานะครับตอนนั้นญาติอยู่ที่นั่นก็เลยไปเยี่ยมนะฮะ ฝึกภาษาอังกฤษกับคนจริงๆที่ประเทศอื่นดีกว่าหรือเปล่าดีกว่าในไทยไม่อยากเรียน grammar ภาษาไม่ค่อยได้ใช้ grammar เนี่ยสำหรับผมมองว่าไร้ประโยชน์มากเลยมันเนี่ยควรไปเรียนทีหลังซะมากกว่านะครับถามว่าทำไมผมถึงบอกว่า grammar มันไร้ประโยชน์คุณลองมาที่อเมริกานะแล้วคุณจะรู้ว่าเวลาที่เราสอนเด็กพูดเนี่ยเราไม่ได้สอนเด็กเรียน grammar นะเอออย่างเพื่อนผมเวลาคลอดลูกออกมาเนี่ยเขาไม่เคยสอนเลยเอ้ย you need to know like present perfect tense ไม่มีใครพูดอย่างนั้น หรือคุณเกิดมาแล้วพ่อแม่คุณสอนคุณว่าลูกนะประโยคมันต้องมีประธานกริยากรรมนะมีคำวิเศษนะลูกต้องรู้ตรงนี้ก่อนถึงจะสามารถไปพูดภาษาไทยได้ไม่มีใครก็พูดอย่างนั้นนะครับนั้นสำหรับผมมองว่า grammar เนี่ยคุณไปเรียนเอาทีหลังดีกว่าสิ่งที่คุณควรจะต้องทำถ้าคุณอยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะคือการเรียนแบบการพูดคุณไปเอาคลิปวิดีโอที่คุณชอบหรือหนังหรืออะไรก็ได้ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วคุณพูดตามเขาพูดอะไรมาแล้วแต่คุณพอสก่อนแล้วก็พูดตามเขาไปเรื่อยๆพูดจนกระทั่งสำเนียงคุณมันเท่พูดจนกระทั่งมันเหมือนเจ้าของภาษานะครับหรือบางคำศัพท์บางคำพูดมันเป็นภาษาเขียนมันไม่ใช่คำที่เขาพูดกันจริงๆ I am going to อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีใครเขาพูดกันแบบนั้นในชีวิตจริงเขาจะพูดว่า I'm gonna go อย่างเงี้ยหรือว่าถ้ามันเป็น I am going to คือมันมักจะเป็นทางการเกินไปนะเวลาที่เราพูดกับเพื่อนเล่นๆ Yeah I'm gonna go there ฉันกำลังจะไปตรงนั้นฉันจะไปตรงนั้นอะไรเงี้ยนะครับเราต้องแบบลองดูคลิปอะไรที่เราชอบพูดตามมาเรื่อยๆกดพอสแล้วพูดตามพูดไปเรื่อยๆนะครับแล้วแบบนี้เนี่ยสำเนียงมันจะเป๊ะแล้วไม่ใช่แค่สำเนียงเป๊ะอย่างเดียวนะครับมันจะเป็นการเรียนรู้รูปประโยคไปโดยปริยายด้วยซ้ำไปคือมันจะรู้ว่าคนอื่นเขาพูดกันแบบนี้ภาษาเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบนี้คำนี้ต้องอยู่ตรงนี้โดยที่คุณไม่ต้องรู้ grammar เลยก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยผมฝึกวิธีนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วก็สมัยที่ผมเรียนมปลายที่เตรียมอุดมเนี่ยครูเขาสอน tense พวกนี้เหมือนกันแหละแต่ผมจำไม่ได้เลยไม่รู้จักรู้ไหมว่าผมมารู้ว่า adverb adjective เนี่ยมันแปลว่าอะไรตอนไหน คุณต้องงงแน่นอนเพราะว่าผมมารู้ว่า adverb adjective มันคืออะไรตอนผมอยู่มหาวิทยาลัยปี1ครับก่อนหน้านั้นผมไม่รู้เลยแต่ผมสามารถสอบคะแนน entrance ภาษาอังกฤษได้99%ใช่โดยที่ผมไม่รู้เลยว่าเฮ้ย tense อะไรมันเป็นยังไงไม่รู้เรื่องเลยนะครับไม่รู้ว่า tense อะไรหน้าตายังไงadverb adjective คืออะไรไม่รู้นะครับแต่สอบได้คะแนนดีมันก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งบอกคุณได้เลยว่าคุณไม่ต้องรู้ grammar หรอกครับคุณแค่พูดมันบ่อยๆเท่านั้นเองคุณก็สามารถทำได้นะฮะอืม เพื่อนซื้อโรซูวัสแตตินมากิน LDL จาก170เหลือ75โดยกินทุกอย่างตามใจปากมากปัญหาอะไรที่ต้องกังวลในอนาคตหรือเปล่ากังวลที่สิ่งที่คุณกินเข้าไปตามใจปากนั่นแหละมันอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาก็ได้นะครับคนสูงอายุอ่อนแรงตรวจวิตามินดีแล้วน้อยกว่า20คนกิน D2 หรือ D3 กินแค่ไหนถ้าน้อยกว่า20เนี่ยเราจะให้กิน D2 ขนาด 50,000 ยูนิต1ครั้งต่อสัปดาห์ไปทั้งหมด8ครั้งแล้วหลังจากนั้นเราจะตรวจซ้ำดูว่า
ระดับวิตามินดีมันเป็นเท่าไหร่ถ้ามันเป็นปกติแล้วเราก็จะให้กินวิตามิน D3 นะครับขนาดประมาณ 2,000 International Unit ต่อวันนะโรงเรียนมัธยมสอน Grammar ขึ้นใจเลยแต่ว่าไม่เน้น Real Life Conversation สักนิดการศึกษาในประเทศไทย impractical ทั้งนั้นผมว่างั้นเหมือนกันนะครับคนไทยเรียนภาษาอังกฤษจนจบมหาวิทยาลัยก็ยังพูดไม่ได้หลายคนเลยนะบางคนแบบเรียนมาเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ป .1 ยันป .6 ลองคุยภาษาอังกฤษกับเด็กป .6 หลายๆคนไม่เห็นรู้เรื่องเลยจบจบมหาวิทยาลัยก็บางคนก็คุยภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ถามว่าเรียนภาษาอังกฤษมาไหมเรียนทั้งนั้นเลยนะไม่มีที่ไหนไม่เรียนนะครับแต่พูดไม่ได้แล้วก็เนาะมันน่าจะเป็นการศึกษาที่แบบล้มเหลวนะครับส่วนคนไหนที่มันเก่งมันก็เก่งไปเลยนะแล้วก็มีประเภทหนึ่งที่ผมรำคาญคือเก่งมากๆเลยแต่พอพูดไทยมันพูดไม่ชัดหรือพูดไทยคำอังกฤษคำนี่ก็ไม่ได้เหมือนกันเนาะอืม คืออย่างผมเนี่ยอยู่อเมริกามันก็จะติดเหมือนกันแหละแบบบางคำไม่เคยพูดไทยมานานๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรหรือมันจะติดอะไรเงี้ยหรือบางทีเราก็เผลอพูดไทยคำอังกฤษคำไปบ้างแต่ผมยังอนุโลมตัวเองอยู่บ้างนะเพราะว่าผมพยายามจะใช้ภาษาใดภาษาหนึ่งอย่างเดียวโดยที่ไม่เอา2ภาษามาปนกันเท่าที่ผมจะทำได้นะแต่บางทีมันก็หลุดไปบ้างนะครับก็นั่นแหละนะชอบฟังเพลงภาษาอังกฤษร้องเพลงลิงกินผักได้ก็ดีนะครับ เรื่องภาษาไม่ได้ไปทำงานกับต่างชาติฟังแล้วพูดมันได้ tense ที่เจอบ่อยๆแบบอัตโนมัตินั่นแหละถ้าพูดบ่อยๆก็ได้นะครับเน้นให้เข้าใจก่อนดีกว่าผมว่าถ้าเกิดคุณพูดบ่อยๆคุณจะได้ทั้งเข้าใจแล้วก็ได้ทั้ง tense แล้วก็ได้ทั้งเรื่องของสำเนียงนะครับอืมนี่หลาน5ขวบขึ้นอนุบาล3บ่นว่าเรียนไม่สนุกล่าสุดมีอาการปวดฉี่ไม่ออกหมอทางเดินปัสสาวะบอกว่าเกิดจากเครียดกังวลควรพาไปพบจิตแพทย์เด็กไหมครับควรสิครับนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาแบบนี้เนี่ยไม่ควรนิ่งนอนใจสุขภาพจิตของเด็กเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราควรจะล้อเล่นนะเพราะบางทีถ้ามันผิดปกติแล้วมันผิดแล้วผิดเลยยิ่งอยู่ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันแปลกๆอยู่ด้วยนะฮะถูกไหมฮะอืมทุกวันนี้พูดภาษาอังกฤษได้จากการเล่นเกมหากเราเล่นเกมมากๆเวลาฝรั่งมันต้องพึ่งเราก็นั่นสิเนาะตอนเด็กพ่อพาไปตามที่ต่างๆแล้วก่อนรัตนโกสินทร์ให้ไปเดินคุยกับฝรั่ง พ่อมองห่างๆพ่อกลัวแน่ๆเลยพ่อพูดกับฝรั่งไม่ได้ใช่ไหมเลยต้องให้เราไปพูดแทนอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับเออภาษาเป็นเรื่องของการเรียนแบบและซึมซับจริงๆนั่นสิครับนะคำที่ขาหนีบพบก้อนกดไม่เจ็บอันตรายหรือเปล่าอันตรายครับควรจะไปตรวจเสมอนะครับเวลาที่เราเจอก้อนโดยเฉพาะก้อนที่กดไม่เจ็บเราสงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ดีเราต้องไปตรวจให้แน่ใจนะครับว่ามันไม่เป็นปัญหาแน่ๆยาดมบ่อยมีปัญหาต่อปอดหรือเปล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วครับไปฟังคลิปนั้นดูนะครับ ชอบสำเนียง US หรือ UK ไม่รู้เหมือนกันครับได้ทั้งคู่เนาะแต่ UK นี่มันจะอยู่ๆพูดไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ที่นี่เราไม่ได้ใช้สำเนียง UK ต้องให้แบบผมไปอยู่อังกฤษสักอาทิตย์หนึ่งอะเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนสำเนียงเองนะครับอืมเล่น Sims 3บ่อยมากเจอภาษาอังกฤษในเกมบ่อยๆมันเรียนรู้ได้เจอคำศัพท์ไหนไม่เข้าใจก็จดลงโน้ตแล้วค่อยแปลก็ดีแหละครับทาน Statin แล้วไปตรวจหมอบอกว่าไขมันยังไม่เกินพ่อเลยกินทุเรียนเยอะมากเพราะบอกว่าไม่เป็นไรก็เนาะ มีปัญหานะคือไขมันยังไม่เกินคือเลยอยากจะกินทุเรียนให้มันเกินอันนี้ก็กินพอประมาณอะกินได้แต่กินให้มันเกินนี่มันไม่สมควรเนาะสำหรับผมนะสารไตเอนสามารถเพิ่มขึ้นลดลงตามในเน็ตเขียนไว้ได้หรือเปล่ามันเพิ่มขึ้นลดลงได้ครับอายุ30เหนื่อยง่ายหายใจไม่อิ่มเป็นไปในหายควรต้องกังวลไหมครับควรต้องกังวลและควรต้องไปตรวจก่อนนะครับว่าเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับแล้วถามคุณหมอเขาด้วยว่า
ถ้าตรวจนี่ตรวจนั่นแล้วไม่เจอแล้วเราควรจะต้องทำยังไงต่อไปนะครับต้องไปสอบถามดู panic ทรมานมากเลยใช่ครับอืม panic มีโอกาสหายหรือเปล่ามีครับแต่มันก็จะยากเหมือนกันมันต้องใช้ยาร่วมกับความแข็งแกร่งทางจิตใจซึ่งผมเคยบอกไปแล้วว่าวิธีในการแก้ไขอาการ panic ที่เป็นเบื้องต้นมันต้องทำยังไงนะครับก็ลองไปฟังคลิปเรื่อง panic ดูนะฮะเป็นรองช้ำใช้อินโซในรองเท้ามีวิธีแก้ที่ดีไหมครับมีครับจริงๆเล่าไปน่าจะประมาณ10-20รอบแล้วเหมือนกันครับว่ารองช้ำมันแก้ยังไงนะลองให้คนในไลฟ์ตอบมาดีกว่าว่ารองช้ำแก้ยังไงได้บ้างนะครับต่อมน้ำเหลืองที่ขาหนีบมิดมันคลำเจอได้หรือเปล่าคลำเจอได้ครับแรปเป็นไหมไม่เป็นครับอืมนี่เราพักการพูดบ้างดีกว่ารอให้คนในแชทเขียนอะไรมาบ้างดีกว่าเนาะเราต้องรอให้มันอยู่ในบรรยากาศเงียบๆแล้วระหว่างนี้เราก็ทำอย่างอื่นไปก่อนดูซิว่ามีอะไรให้ทำอืม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับอยากไป Elizabeth Gardner Museum ก็ลองดูนะครับหัดพิมพ์ดีดตอนไหนตอนที่แชทครับที่โรงเรียนเก่าก็มีการเรียนพิมพ์ดีดนะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะไรประโยชน์เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะเก่งตอนที่เรามีการแชทกับคนอื่นนี่แหละมันเร็วมากเลยนะทำไปเรื่อยๆตอนนี้กี่องศาไม่แน่ใจเหมือนกันครับข้างนอกน่าจะประมาณ22องศามั้งครับเลือดข้นทำให้คันจริงหรือเปล่ามีวิธีในการรักษา ต้องกินยาครับเลือดข้นในที่นี้คือโรค polycythemia vera ไม่ใช่เลือดข้นที่คนอื่นเขาพูดกันสนุกปากไปโอ้ยคนนั้นเลือดข้นคนนี้เลือดข้นไอ้นี่คือพวกไม่รู้เรื่องอะไรนะฮะเพราะว่าเลือดข้นจริงๆมันเป็นการที่มีปริมาณเม็ดเลือดแดงมากขึ้นกว่าปกตินะครับเกิดจากการที่มันมียีนผิดปกติบางตัวนะครับทำให้เป็นแบบนั้นเราก็ต้องไปกินยาที่มันลดปริมาณเม็ดเลือดแดงมาหรือบางทีเจาะเลือดออกมาเอาเลือดเอาไปถ่ายทิ้งนะฮะถึงจะดีขึ้นโรซี่เขาเป็นพันธุ์ Cavalier King Charles Spaniel ครับ อืมดูแลสุขภาพออกกำลังกายคำนวณโปรตีนต่อวันมีบางวันออกกำลังกายแล้วต้องไปกินเลี้ยงกับเพื่อนแล้วดูโปรตีนไม่พอแน่ๆแคลอรี่เกินไปเรียบร้อยควรจะกินโปรตีนอัดไปอีกหรือเปล่าหรือควรจะข้ามวันนี้ไปสำหรับผมจะไม่คิดมากขนาดนั้นนะถ้าเป็นผมก็จะผ่านไปนะแล้วค่อยไปว่ากัน
ทานเวย์ยี่ห้ออะไรผมทานยี่ห้อ Gold Standard ครับเพราะมันราคาถูกที่สุดที่ผมหาได้ผมไม่เชื่อในของแพงเท่าไหร่หรอกนะถ้าเวย์โปรตีนเนี่ยอะไรที่แบบเจอแล้วมันไม่ได้แพงก็เอาอันนั้นแหละนะปีหนึ่งยังไม่เรียนในเนื้อหาทางการแพทย์แค่ควรเริ่มต้นอ่านผลงานวิจัยศึกษาจริยธรรมจรรยาบรรณแพทย์ใหม่ไม่ควรครับคือจริยธรรมจรรยาบรรณแพทย์เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งมันเป็นสามัญสำนึกอยู่แล้วอะมันไม่ต้องเรียนก็ได้นะสำหรับผมนะอืม บางคนบอกว่าเวลามีเรื่อง drama อะไรสักอย่างขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยไม่รู้แพทย์ก็เรียนจรรยาบรรณกันหรือเปล่าควรจะบรรจุจรรยาบรรณทางการแพทย์เข้าไปสู่ในหลักสูตรคุณบรรจุเข้ามาเถอะครับไม่มีใครสนใจหรอกน่าเบื่อใช่ไหมฮะอย่างถ้าเกิดว่าคุณเรียนอะไรก็แล้วแต่ผมบอกว่าให้คุณเรียนจริยธรรมเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณว่าคุณจะเรียนไหมคุณต้องรู้จัก practical point หรือว่าสิ่งที่เอาไปใช้จริงซะบ้างเวลาที่ถ้าผมแบบมีนักศึกษามหาวิทยาลัยผมบอกว่าพวกคุณเนี่ยทุกคณะเลยนะอักษรศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์เศรษฐศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่นิเทศอักษรเอาให้หมดทุกอย่างเนี่ยคุณต้องเรียนจริยธรรมเพิ่มขึ้นคุณจะเกิดอะไรขึ้นข้อแรกนะมันไม่มีใครเรียนมันเบื่อแล้วที่สำคัญก็คือจบมาสิ่งที่เรียนมันไม่ได้เอามาใช้หรอกไม่มีใครสนใจหรอกดังนั้นการที่บอกว่าจะเอาจริยธรรมมาสอนพวกเนี้ยเพิ่มขึ้นแล้วหวังว่าเขาจะจบมาเป็นคนดีนะมันไม่น่าจะได้ผลอะไรทั้งสิ้นเปลืองเวลาเปล่านะครับอย่างถ้าถามผมถ้าผมย้อนกลับไปได้ผมก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันน่าเบื่อจะตายนะแต่ถามว่าคนไม่เรียนกับคนเรียนคนไหนจริยธรรมมากกว่าตอบไม่ได้นะถูกไหมเหมือนบางคนบวชเรียนบวชเป็นพระเนี่ยยังไม่ดีเลยนะครับยังดีสู้คฤหัสถ์ไม่ได้เลยก็มีนะครับบางคนแบบคฤหัสถ์ดีกว่าพระอีกต่างหากอย่างเงี้ยถูกไหมนั่นแหละ Good Doctor เป็นเรื่องจริงทางการแพทย์หรือเปล่ามันเป็นเรื่องแต่งขึ้นมาครับเทคนิคยังไงในการจำยาพูดบ่อยๆครับคลาสจริยธรรมสวดมนต์นั่งสมาธิอย่างเดียวแล้วมันน่าเบื่อไหมล่ะครับใช่ไหมผมยังไม่รู้เลยนะว่ามันจะทำไงคือมันต้องถ้าจะมีจริงๆมันต้องทำให้เป็นคลาสที่แบบมีประโยชน์มากกว่าที่ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ House of Dragon ไม่เคยดูครับทันตแพทย์มีสอนกฎหมายและจริยธรรมจำได้ว่าอาจารย์เชิญอาจารย์พิเศษนัดนอกตารางด้วยนั่นสิครับเรื่องกฎหมายทางการแพทย์เนี่ยก็มีเหมือนกันแต่มันไม่ได้มีลงลึกอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วผมมองว่าสอนแบบไม่ลงลึกเนี่ยแหละดีแล้วเนื่องจากว่าลงลึกไปมันก็ไม่มีใครเข้าใจอยู่ดีนะครับตอนนั้นเนี่ยคุณชวนหลีกภัยมาสอนที่คณะแพทย์ผมสมัยผมเรียนนะอืมรู้สึกแกมาสอนตรงนี้ไม่รู้ยังสอนอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนั้นคือมาสอนทุกปีเลยนะครับ ไปอเมริกาเจอเด็ก4 ขวบพูด "Oh man" ประมาณว้าวคุณเคยเจอหรือเปล่าก็ไม่เคยเจอนะครับผ่าตัดลำไส้แบบเปิดอยากสอบถามว่าผ่าตัดลำไส้เล็กกลับเข้าไปหรือเปล่าตอนนี้กังวลมากมันขึ้นอยู่กับผ่าเพราะว่าอะไรนะครับถ้ามีการเกิดลำไส้อุดตันหรือว่าอะไรพวกเนี้ยซึ่งบางอย่างมันจะเป็นจะต้องมีลำไส้เปิดที่หน้าท้องไว้ระยะหนึ่งก่อนแล้วถึงจะผ่าตัดซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อต่อลำไส้เข้าไปก็เป็นแบบนั้นก็ได้หรือในบางกรณีก็สามารถที่จะผ่าแล้วก็ปิดหน้าท้องได้เลยก็ได้ต้องลองถามคุณหมอดูนะครับว่าของเราเป็นกรณีแบบไหนนะครับแล้วเป็นกำลังใจให้คุณพ่อด้วยนะจริงๆถ้าเกิดคุณพ่อกังวลอะไรเนี่ยลองถามคุณหมอเขาไปตรงๆก็ได้แล้วถ้าถามแล้วมันไม่เคลียร์หรืออยากจะได้อะไรเพิ่มเติมก็มาถามทางนี้เอาแล้วกันนะครับทำไมเวลาหิวข้าวถึงหายใจไม่ออกนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็หายใจออกได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่เคยหายใจไม่ออกนะผมหายใจเข้ามันก็ต้องออกมาใช่ไหมหรือคุณหายใจเข้าแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับอย่างน้อยเวลาที่คุณพูดออกมาก็คือการหายใจออกอยู่ดีถูกไหมมันไม่มีหรอกครับที่หายใจเข้าแล้วมันก็เข้าไปตลอดเวลามันก็คงตายไปแล้วนะน่าจะมีเหตุผลอย่างอื่นมากกว่าต้องลองไปสอบถามดูนะครับอเมริกาแนะนำเด็กตัดทอนซิลหรือเปล่าทอนซิลโตทำให้นอนกรนอ๋อตัดอยู่แล้วครับถ้ามันทำให้เกิดเรื่องเราก็ตัดทั้งนั้นแหละครับ กินอาหารแล้วหายใจไม่ค่อยสะดวกถ่ายไม่ออกด้วยถ้าถ่ายไม่ออกนี่ก็ต้องไปฟังเรื่องท้องผูกที่ผมเคยเล่าไปนะดื่มน้ำเยอะหรือยังกินอาหารไฟเบอร์สูงกินยาถ่ายให้มันถ่ายออกมาให้ได้เสียก่อนถ้าเกิดว่าเรา
มีอุจจาระที่ค้างอยู่ในร่างกายเยอะๆเนี่ยเรากินอะไรเข้าไปมันก็ไปค้างอยู่นั้นมันอึดอัดสิครับถูกไหมครับไปลองแช่น้ำร้อน20นาทีบางวันแช่น้ำเย็นจัด1นาทีก็ดีสนุกดีนะครับผมอายุเท่าไร42แล้วครับลุงไปฉี่ตอนกลางคืนหัวใจเต้นรุนแรงมากทุกครั้งความดันตกเฉียบพลันหรือเปล่าก็อาจจะก็ได้ครับอย่าเพิ่งรีบลุกเร็วๆแล้วกันนะถ่ายบ่อยถ่ายง่ายถ่ายเร็วด้วยควรทำอย่างไรดีไม่ต้องทำอะไรเลยครับแต่ถ้าเรารำคาญเราก็กินอาหารที่มันมีไฟเบอร์สูงหน่อยเพื่อให้อุจจาระของเรามันกลายเป็นก้อนมากกว่านะครับตรวจวิตามินดีตอนแรกหมอบอกว่าวันนี้ยังไม่จำเป็นตรวจได้20ก็คือต่ำได้กินมา20,000อยู่ทานสัปดาห์ละครั้ง20,000นี่มันอาจจะไม่พอนะส่วนใหญ่ต้อง50,000นะครับติดตามผ่านการตรวจเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติตลอดไปใช่ไหมครับใช่ครับวิตามินรวม B รวมทานท้องว่างได้ครับเอ่ออันนี้อะไรวันนี้น่าจะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราว่าเราน่าจะพอแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปทำงานเลิกก่อน2ชั่วโมงบ้างก็ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราลองดูอ่าอ้ออาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าวันอังคารตอนทุ่มหนึ่งผมจะมีไลฟ์คู่กับหมอฟ้านะครับเพื่อนผมเองนี่แหละที่เขาทำอยู่ที่ Vital Life บำรุงราษฎร์แล้วก็เรียนจบทางด้านของ Lifestyle Medicine มาหรือเวชศาสตร์วิถีชีวิตวันนั้นก็เลยอยากจะเอามาคุยเลยว่าเวชศาสตร์วิถีชีวิตนี่เขาเรียนอะไรกันบ้างแล้วมันเอามาประยุกต์ใช้กับคนจริงๆได้ยังไงบ้างโดยเฉพาะคนไหนไม่มีเวลามันมีวิธีในการออกกำลังกายหรือว่าการทำอะไรที่มันเหมาะสมไหมนะครับก็จะได้มาเล่าให้ฟังนะครับอืมตกลงลองดูแล้วว่าช่วงนั้นว่างตรงกันพอดีนะครับน่าจะประมาณทุ่มหนึ่งนะวันอังคารหน้านี้แหละนะจำไม่ได้แล้ววันที่เท่าไรนะครับแต่อังคารหน้านะครับวันที่9มั้งน่าจะวันที่9แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีคำถามน่าสนใจในวันนั้นถ้าแล้วผมเห็นนะผมก็จะยกมาถามนะครับแต่ว่าเวลาที่เราไลฟ์พูดกับคนอื่นเนี่ยบางทีคำถามมันมองยากนะเพราะว่าเราต้องมองหน้าคนที่เขาคุยกับเราอยู่ใช่ไหมแล้วอีกตาหนึ่งเราต้องแบบเหมือนตาเป็น Chameleon เลยข้างหนึ่งมองหน้าคนอีกข้างหนึ่งต้องแบบไปดูซิว่าคำถามเขาถามอะไรมาบ้างแล้วส่วนใหญ่ถ้าคำถามมันแบบไม่ได้ไม่ได้น่าสนใจไม่ได้เตะตาเราขนาดนั้นเราก็มองไม่เห็นนะครับก็จะข้ามไปเสียส่วนใหญ่นะครับนั่นแหละเดี๋ยวลองดูอันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับโอเควันนี้เราให้ดู Rosie อีกรอบหนึ่งแล้วเราก็จะไปแล้วอยู่ที่เดิมเลยนี่ เมื่อวานผมพาไปเดินเล่นมาที่สวนนะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็ให้สเต็กขนาด800กรัมกินปกติ800กรัมคนกินก็อิ่มนะถ้าหมากินแป๊บเดียวหมดเลยอะไรไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ให้ชิ้นมันใหญ่ๆนะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะเพราะว่าชิ้นใหญ่ๆเดี๋ยวกลัวว่ามันจะแบบกินลำบากแล้วมันก็จะลากไปตามพื้นทำให้มันสกปรกนะก็เลยต้องตัดเป็นชิ้นเล็กๆที่มันกินได้นะนั่นแหละปล่อยลูกโป่งก่อนนี่อันนี้ลูกโป่ง อันนี้กระดาษที่หล่นลงมาจากท้องฟ้า อันนี้เอาพลุไปนะครับ ฝนตก มีหัวใจ แล้วก็อันนี้ที่ชอบมากๆนะแสงพญามารโอเควันนี้เดี๋ยวเราไปเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับคราวหน้าเราค่อยมาคุยกันใหม่นะครับโอเคแล้วก็วันศุกร์นี้อาจจะเป็นไลฟ์ตอบคำถามของเมมเบอร์เหมือนกันดังนั้นเลือกหัวข้อที่เจ๋งๆมาละกันเอาให้คนที่แบบเขาไม่ใช่เมมเบอร์เราอิจฉาไปเลยว่าเขาถามคำถามพวกนั้นไม่ได้แต่ว่าเราจะถามได้นะครับถ้าเราตั้งหัวข้อที่มันน่าสนใจมากๆเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับเช่นที่คนฟังกันบ่อยๆเช่นอาหารการกินตอนที่อายุเยอะมันจะต้องทำยังไงบ้างเรื่องของสมองเสื่อมเรื่องโรคของหัวใจเรื่องริ่มเลือดในหัวใจเรื่องอะไรพวกเนี้ยถ้าเราอยากได้หัวข้ออะไรที่มันแบบลึกๆแบบนั้นน่ะเอามาตั้งเป็นหัวข้อวันศุกร์นี้เลยเราจะได้ให้เฉพาะเมมเบอร์คุยกันดูนะครับลองถามดูแล้วกันวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ